นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมหายหน้าหายตานะครับผมไม่ได้เจอกันตั้งนานนะตั้งแต่พี่แฮม react เข็มจิราต้องรอดที่เป็น pilot นะครับผมแต่พี่แฮมจะไม่ reaction ตัวที่เป็น trailer หรอกนะผมนี่ไปได้ดู EP 1 มาแล้วที่เป็นแบบว่ารอบ first premiere นะครับ 80% นะเดี๋ยวเราข้ามสเต็ปไปดีกว่าเราขอมา react นะครับผมเป็นเข็มจิรา documentary ดีกว่าทำไมต้อง react ตัวนี้เพราะว่าพอได้ดู EP 1 แล้วเนี่ยดูไป 80% เนาะยังไม่ได้ดูเต็มเนาะยังไงเรื่องนี้ react แน่นอนแต่พอได้ดูไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากดีแบบดีมากผีคือน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเราอยากจะมาเก็บรายละเอียดก่อนที่จะไปดู EP 1 พร้อมๆกันในวันเสาร์นะครับผมที่ 9 สิงหาคมนี้นะทางช่องวันแล้วก็ย้อนหลังทางiQIYIเราขอมาเก็บเป็นบันทึกของเข็มจิรานะครับผมกับเข็มจิราด็อกิวเมนทารีก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามา react พร้อมกันนะครับผมดูไปด้วยกันนะกับ47 นาทีต่อจากนี้กับบันทึกของเข็มจิราครับผมเข็มจิราด็อกิวเมนทารีครับผมแต่ก่อนอื่นเราขอบคุณก่อนทางมันดี Channel ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเข็มจิราด็อกิวเมนทารีครับกับเข็มจิราต้องรอดไปเลยที่เราทำบุญเยอะที่สุด ตั้งแต่ทำซีรีส์ดูมันดีมาแล้วมันสวยมันขลังมากว่าเยอะสุดเพราะเกี่ยวกับผีด้วยเนาะพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยเข็มจิราต้องรอดเนี่ยคือเข็มจิราของเขาแรงจริงร่วมกับ3 คนพี่ออฟเดนที่เราเห็นแค่2 นาทีในซีนน่ะนั่นน่ะเป็นชั่วโมงนะในการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะผมลิขิตบางอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันโอกาสที่ได้รับมามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆครับรู้สึกท้าทายมากๆเลยทุกอย่างมันแบบเซตออกมาได้ถูกสมจริงมากแล้วมันอลังมากเป็นซีรีส์ที่แบบว่าคือเราทุกคนคือทุ่มเทมากๆแล้วก็แบบแต่ละซีนออกมานี่คือบันทึกของเข็มจิราเปิดด้วยคำว่าคลังเหมือนพี่ออฟมีโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแหละแล้วก็เกินกับเราว่ามันมีนิยายเรื่องนึงที่แบบมันเหมาะกับเก่งมากเลยนะซึ่งก็เป็นนิยายที่แบบขึ้นหิ้งระดับหนึ่งเลยตอนนั้นเราก็ไปเปิดดูไปศึกษาดูโหคนอ่านเยอะมากจริงๆตั้งคำถามแรกเลยคือพี่คาริหรือว่านักเขียนเนี่ยเขาอาจจะเขียนเรื่องนี้เรื่องเดียวในชีวิตเขาเลยไหมหรือว่ายังไงมันเหมือนรวมฮิตทุกอย่างอะรวมฮิต
ไสยศาสตร์รวมพิษความพื้นบ้านอะไรบางอย่างที่มันแทบจะแยกไปเป็นไฮไลท์ของแต่ละเรื่องได้อะเอามาแบบไว้ในเรื่องเนี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าความวาไรตี้ของเรื่องนี้มันสูงมาก มันไม่ได้ ทุ่มทำชีวิตเพื่อเขียนเรื่องนี้ คน นะ ชอ ชา บ ลีอะ แล้วอ่านต่อได้ด้วยแค่ตัวละคร แต่มันยังสอดแทรกไปด้วยแบบการเล่าเรื่องไสยศาสตร์ของไทย ความสยองขวัญความแบบอีสานพื้นบ้านบางอย่าง หรือว่าความไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยทำไมคนถึงอ่านเยอะขนาดเนี้ย คำว่าเข็มจีราต้องรอดเนี่ยคือได้ยินมาบ่อยมากๆ โดยเฉพาะแบบทีมงานหรือว่าเพื่อนๆคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยลองอ่านนิยายเรื่องนี้ไหมหรือว่าลองแบบไปทับทามลิขสิทธิ์มาทำเป็นซีรีส์ไหมเพราะว่าเขาบอกกันว่าสนุกมากๆเนี่ยนะครับผมจริงๆตัวผมเองก็ได้ลองอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆแล้วมันก็เป็นอะไรใหม่ๆถ้าเราจะมาทำแต่ว่าณตอนนั้นด้วยจังหวะต่างๆ อาจจะยังไม่ใช่แล้วอยู่ดีมาวันหนึงก็มีจังหวะมาทำให้เราต้องดูแลเข็มจีราต้องรอด เราก็ได้มีโอกาสคุยกับนักเขียนว่าโอเค ดังนั้นดูมันดิจะไปต่อนะจะทำนะแล้วก็เริ่มโปรเจกต์นี้กันครับผม น้ำมิงตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ว่าที่มันมาพร้อมกับความตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือมาพร้อมความกดดัน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีแฟนนิยายหนาแน่นอยู่แล้วเนอะแล้วเราเองก็ได้นำมันมาตีความในแบบของดูมันดิ เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่อ่านไปปุ๊บแล้วแบบมันพาเราไปกับเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะเหมือนกับเรากำลังนั่งดูซีรีส์อยู่จริงๆแล้วเรามีภาพในหัวทุกอย่าง ตอนที่อ่านนิยายครั้งแรกเราตั้งใจว่าเราจะสกิมดูว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นประมาณไหน เพื่อที่พอเราไปทำงานกับบทตัวไพลอตอะเราจะได้เข้าใจแบบแบ็กกราวด์ตัวละครปรากฏกลายเป็นว่าแทนที่จะอ่านไปทำงานอะคืออ่านในฐานะแบบนักอ่านคนหนึ่งที่อินมากแล้วก็อ่านยิงยาวรวดทีเดียวจบทั้งเรื่องอะไรเงี้ย พูดง่ายๆเลยว่ามันสนุกแล้วมันก็แปลกใหม่โดยเฉพาะในวงการ BL คือแปลกใหม่มากๆ แล้วตอนอ่านอ่ะรู้สึกว่ามันท้าทายโปรดักชันมากๆในการที่จะทำให้ถึงด้วยความที่ดูมันดีเองก็ค่อนข้างที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว เรื่องเนี้ยครับมันมี BLP อะไรเยอะ แบบ แยะ จั มากมาย ดเต็ม เลย อะ ในการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อประเพณี เรื่องความเชื่อในไสยศาสตร์ต่างๆเลยครับพิธีกรรมต่างๆ แล้วก็มีความแฟนตาซีบางอย่าง อย่างที่บอกว่าเราเป็นอะไรที่แบบเราชอบความท้าทายอยู่แล้วก็เลยแบบโอเค มีความสนุกที่อยากทำมากๆครับ หลักๆ แกนหลักๆ ของเรื่องแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องรักก็ตาม แต่มันเป็นเรื่องรักที่อยู่ภายใต้เซตติ้งของความเป็นแบบไสยศาสตร์ เป็นความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมอีสาน ส่วนตัวต้องออกตัวก่อนว่าเราเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด เพราะฉะนั้นศักดิ์และสิทธิ์ในความที่จะเอาเรื่องของคนอีสานมาเล่าอ่ะมันจึงแบบมันไม่ได้เทียบเท่ากับผู้กำกับที่เป็นคนอีสานหรือนักเขียนที่เป็นคนอีสานอยู่แล้วที่เขาแบบเขามีสิทธิ์เต็มที่ 100% ที่จะเล่าเรื่องของเขาเองอ่ะเพราะฉะนั้นในฐานะคนทำงานอ่ะก็มีความกังวลแต่เป็นความกังวลที่ตื่นเต้นว่าเราต้องเล่าแบบที่เราต้องแคร์คนที่เขาอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะเราต้องไม่ใช่แบบคนกรุงเทพที่มองเข้าไปในอีสานอ่ะก็เลยต้องไปจริงๆจุดนี้ดีนะฮะผมเพราะว่ามันมีผู้กำกับหลายคนที่เลือกที่จะฉันไม่มีเวลาแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันมีข้อจำกัดของฉันแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้วัฒนธรรมตรงนั้นได้มีหลายครั้งที่ผู้กำกับหลายคนเลือกที่จะทิ้งแก่นของเรื่องบางอย่างออกไปแล้วก็มองในมุมมองของตัวผู้กำกับเองว่าจะทำยังไงเราว่าจุดนี้คือจุดที่ผู้กำกับอย่างเด่นเนี่ยทำได้ดีในเรื่องของการที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจฉันกังวลแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันน่าจะทำได้ไม่ดีฉันต้องลงไปที่พื้นที่เองฉันต้องลงไปศึกษาเองหรือต้องมีคนที่รู้เรื่องนี้จริงมาอยู่ข้างๆฉันเราว่าอย่างเงี้ยคิดถูกแล้วก็ต้องรีเสิร์ชจริงๆว่าเขาอยู่กันยังไงมันทำให้เราต้องอ่านตลอดเวลาอันนี้ถูกไหมพิธีกรรมอย่างนี้ทำยังไงลงพื้นที่ไปหาชาวบ้านไปถามคนที่เขาทำจริงๆอะไรเงี้ยอย่างกับการช้อนขวัญอะไรเงี้ยบางพื้นที่ก็ใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันแล้วอุบลใช้อะไรเราก็ลงไปที่อุบลอุบลหมู่บ้านนี้กับอีกหมู่บ้านนึงใช้คนละอย่างกันแล้วเราใช้อะไรแล้วพิธีที่ถูกต้องมันมีจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องเตรียมตัวเยอะจริงๆนะครับกับการที่มันต้องรู้ว่าอย่างซีนต่างๆหรือว่าไดอะล็อกต่างๆเรื่องของมนต์คาถาเรื่องของประเพณีต่างๆเนี่ยอันไหนมีจริงอันไหนไม่มีจริงเราสามารถที่จะสื่อสารหรือว่าเอาพาร์ทตรงเนี้ยมาใช้ได้ไหมแล้วมันจะเบียดเบียนใครไหมแล้วมันคิดเยอะมากเลยนะเพราะบางทีบทพวกนี้ถ้าเราไม่รู้จักความหมายของมันจริงๆบางทีมันมีองค์คุณของมันเหมือนกันนะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนขาวอันไหนดำอันไหนมันจะไปกระทบกระทั่งของใครไหมอะไรเงี้ย ถูกต้อง มันมีเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น มันมีเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเรื่องของแบบศาสนาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีดีเทลที่เราต้องไปศึกษาเรื่องของแบบพิธีกรรมเรื่องของอย่างเช่นการถวายตัวเป็นลูกศิษย์ที่มันมีในนิยายแล้วเราก็อยากได้ภาพนี้ในไพลอตหรือว่าพี่ออฟอยากให้มันมีพิธีอะไรในป่าเพิ่มเติมมาที่นอกเหนือจากในนิยายอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปรีเสิร์ชไปหามาว่ามันพอจะเป็นสิ่งไหนได้บ้างนะที่แบบว่าจะเอามาใส่อะไรอย่างนี้การดัดแปลงนิยายมาสู่ซีรีส์ถ้าตามหลักวิชาการเนาะพอมันข้ามศาสตร์สิ่งที่ต้องโฟกัสหลักๆเลยก็คือในศาสตร์นั้นๆน่ะเขามีแกรมมาเขามีวิธีเล่าอย่างไรเขามีจุดเด่นอย่างไรเพราะเป็นนิยายอะค่ะจุดเด่นมันคือการใช้ภาษาเพื่อจูงใจเราให้จินตนาการเนาะเราสามารถเขียนอย่างที่แบบจินตนาการไปได้ไกลที่สุดเราก็เขียนมันมาให้ได้ไกลที่สุดเลยอะแต่พอมันถูกทำมาเป็นซีรีส์แล้วอะข้อจำกัดคือเราต้องเล่าด้วยภาพเราต้องเล่าด้วยแอคชั่นจริงๆซึ่งโชคดีมากที่ในนิยายบรรยายไว้ค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งบางซีนจากนิยายแล้วก็จำเป็นต้องมีการลดทอนลงไปนะคะเนื่องด้วยข้อจำกัดในการถ่ายทำแต่ว่าก็มีการเพิ่มบางซีนเข้าไปเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมแบบซีรีส์มากขึ้นแต่หลักๆคือเราจะคุยกันตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ว่าเราจะเก็บหัวใจของเข็มจีราต้องรอดซึ่งแบบมีแฟนนิยายเฝ้ารอเยอะแยะมากมายเนี้ยเอาไว้ให้ได้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อันเนี้ยส่วนหนึ่งพี่แฮมไม่ได้เป็นคนที่อ่านนิยายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แฮมจะไม่รู้ว่านิยายเขียนไว้ละเอียดขนาดไหนแต่เท่าที่ได้ยินมาและรู้ว่าคุณคาริเนี่ยทำการบ้านไปเยอะมากแล้วมันก็ขึ้นหิ้งไปเรียบร้อยแล้วก็มีคนที่อ่านเขาอ่านเขาต้องอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเขาก็ต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณคาริเขียนมันถูกต้องมากๆอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่การที่ดูมันดีเอานิยายที่ดีอยู่แล้วมาทำมันง่ายตรงที่ว่าเขามีข้อมูลเป็นกระตักอยู่แล้วว่าวิชาคาถาต่างๆที่อยู่ในเรื่องนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นใสขาวไหมหรือมันเป็นใสดำคือถ้าคนที่ทำนิยายหรือคนเขียนเขาทำการบ้านมาดีมากๆระดับหนึ่งแล้วมันจะอ้างอิงเอาข้อมูลตัวนั้นมาใช้ได้จริงโดยที่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นข้อมูลที่มาหลอกเราเนาะหรือเอาบทสวดที่ไหนมามันเหมือนกับเอามาเป็น reference ได้ระดับหนึ่งแล้วว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาสามารถทำการบ้านต่อได้ง่ายว่ามันโอเคไหมมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ง่ายต่อการในเรื่องของการทำบทในเรื่องของการที่มันมีเรฟที่ดีอยู่แล้วนะครับผมและบทก็แค่ไปศึกษาต่อในการที่จะต่อยอดออกไปให้เป็นภาพให้เป็นคนเล่นคนแสดงนะฮะขวัญนะฮะคือมันควรจะมันควรจะแก้งตรงนี้ก่อนแล้วปั้งแล้วปิงมองนี่ใช่ปะปึ้งตกใจนิดนึงแล้วก็เราค่อยไปเมื่อกี้เห็นว่าทำให้แล้วแหละแต่มันเร็วตื่นเต้นมากแทบจะแบบตื่นเต้นแทบจะที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่านี่เป็นงานแรกที่น้ำปิงได้เล่นเป็นตัวหลักณตอนนั้นเองน้องก็คืออยู่ในรายการเรียลลิตี้ครับที่เราได้ทำไปดิมดีเฟนชิพเนาะและตอนนั้นเองเราก็ได้นิยายนี้มาก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ถูกต้องนักเขียนแอปพูฟว่าถูกต้องที่สำคัญตอนน้องลองแสดงให้ดูคือมันเห็นภาพทุกอย่างชัดหมดเลยการเล่นซีนอารมณ์ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับน้ำปิงแล้วกันมีนักแสดงหลายท่านที่สามารถเล่นซีนอารมณ์ได้อย่างดีแต่น้ำปิงเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราก็เปิดใจกับตัวเองเยอะหมายถึงว่าเวลาที่เรารู้สึกเซนซิทีฟกับอะไรบางอย่างเราก็จะปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราเหมือนแบบคอนซีลความรู้สึกตัวเองจนมันเคยชินว่าแบบเจอกับเรื่องนี้แล้วไม่จำเป็นต้องร้องไห้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกไม่จำเป็นต้องปล่อยที่ตัวเองรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ผ่านการเวิร์กช็อปก็ทำให้เราได้แบบเปิดใจกับตัวเองมากขึ้นได้โฟลว์กับอารมณ์มากขึ้นมันชื่อเรื่องเข็มจีราต้องรอดเนาะเพราะฉะนั้นเข็มจีราก็จะอยู่ในทุกคิวอยู่ในทุกซีนตลอดไปแล้วก็หนักมากหนักแบบฟิสิกอลหนักวิ่งล้มปีนป่ายซึ่งแน่นอนมันมีวิธีเซฟแต่มันเหนื่อยอยู่ดีแล้วมันเหนื่อยใจแล้วน้องก็ต้องร้องไห้แทบทุกคิวเลยน้ำปิงเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องการแบบช่วยเหลือด้วยเทคนิคอื่นๆใดๆน้ำปิงต้องรู้สึกจริงๆเท่านั้นแปลว่าน้ำปิงจะร้องไห้จริงทุกครั้งเข็มจีราต้องเจอกับอุปสรรคตลอดทั้งชีวิตใช่ไหมครับตัวละครนี้ก็ทำให้น้ำปิงนึกถึงตัวเองเหมือนกันเนาะน้ำปิงว่าน้ำปิงเองก็มี
อุปสรรคที่เปรียบเสมือนวิญญาณเหล่านั้นอยู่เสมอในชีวิตที่มันทำให้เราได้เตือนตัวเองว่าเราต้องตั้งสติใช้ชีวิตให้ดีอะเราในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งที่เราไม่ได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นใครเขาเลยอะไรเงี้ยที่สำคัญโอกาสนั้นมันยังมาพร้อมกับบททดสอบชีวิตต่างๆมากมายที่กว่าเราจะมาเป็นน้ำปิงในวันนี้น้ำปิงที่ได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้ทำงานในวงการบันเทิงคือมันไกลตัวมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้เขาแบบสู้ชีวิตไม่ต่างจากน้ำปิงเลยครับเก่งมากน้องเข็มเก่งอ่ะรู้ว่าน้องเป็นคนมีของตั้งแต่ DMD Friendship แล้วก็ผมเฝ้ารอเขาอยากให้เขาลงสนามจริงๆสักทีเพราะผมรู้สึกว่าพอมาถึงจุดที่เราเริ่มมาทำงานด้วยกันเขาเป็นคนมีของจริงๆเขาแบบทำงานหนักผมแทบจะไม่เคยเห็นน้องบ่นเลยทุกครั้งที่คุยกับน้องจะบอกว่าพี่เก่งอันนี้มันคือโปรเจกต์ที่ปิงรอคอยมาตลอดแล้วเป็นคนที่แสดงดีแล้วพอเล่นเป็นเข็มแล้วเนี่ยเข็มจะมีความแบบน่าช่วยเหลือจริงๆทำไมเขาถึงแบบถูกคำสาปอะไรแบบนี้แล้วทำไมแบบชีวิตมันต้องแบบมันแย่ขนาดนี้หรอน้องเล่นน่าสงสารมากเล่นออกมาได้ดีทุกซีนจริงๆเวลาเราเข้าซีนกับน้ำปิงเราไม่ต้องห่วงเรื่อง acting น้ำปิงเลยน้ำปิงจะส่งให้ตลอดสิ่งที่น้องเข็มก็อินสปายน้ำปิงมากๆเหมือนกันคือเรื่องของความรักมันนำพาแล้วมันทำให้ชีวิตที่มันมืดมนมันมีความหวังขึ้นมาด้วยอะไรไม่รู้เหมือนเป็นความหวังรุมๆแรงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ดูมีอยู่จริงแฮะถ้ายังมีความหวังความรักในหัวใจมันก็น่าจะยังทำให้ชีวิตไปต่อได้อะไรเงี้ยนี่เป็นเฉดที่แบบรู้สึกชอบในตัวน้องเข็มมากเข็มก็เป็นคน positive มากแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับคนอื่นซึ่งน้ำปิงก็เป็นอย่างนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าคนดูจะไม่รักเข็มได้ยังไงเพราะแบบเรายังรักน้องและรักตัวละครขนาดนี้เลยกูจักจืดทั้งขอนฟ้าผ่ากูจักจืดทั้งตาแหลวหลวงกูจักจืดทั้งบางห้องกูจักจืดทั้งห้องพี่เก่งกับพ่อครูเหมือนหรือว่าแตกต่างกันไหมโหถ้าพูดในแง่ของวิชวลเนี่ยเขาก็มีหน้าตาละไมคล้ายคลึงกับปกพอสมควรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแรงเหวี่ยงแรงดึงดูดอะไรที่ทำให้มันมาเป็นเขาที่เป็นรับบทเป็นพ่อครูอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นเราเองถ้าเราเห็นเขาผ่านๆจากการได้ขึ้นปกซีรีส์เป็นพ่อครูเราก็คงแบบว้าวนะที่แบบมันมีได้จริงๆเนาะคนที่มันหน้าตาเหมือนแบบคนในนิยายอะไรเงี้ยเก่งมองมิติเดียวฮะเก่งมองว่าเราจะมองแบนมากๆแต่เราลืมคิดไปว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานี่แหละเก่งว่าพื้นฐานของทุกตัวละครเนี่ยอย่างน้อยมันมีความเป็นมนุษย์อยู่มันรีเลทกับเราได้ทุกตัวละครแหละอยู่ที่เราว่าเราจะเวิร์กแล้วก็เราจะสร้างแบ็คกราวด์ตัวนั้นขึ้นมาอย่างไรอะไรแบบนี้ตรงคาแรคเตอร์มากๆครับแล้วน้องฝึกฝนเยอะมากกับบทนี้เพราะว่าเราจำได้ว่าตอนที่น้องได้เล่นพลอตออกมาแล้วก็มีกระแสอยากให้น้องช่วยปรับตรงนั้นตรงนี้น้องก็ไปทำการบ้านมาโดยตลอดแล้ววันนี้สิ่งที่เขาทำมาฝึกฝนมามันเข้าเนื้อเขามากๆเลยแล้วมันขลังมากๆตอนที่ผมเห็นการแสดงของเขาอะผมยังรู้สึกว่าโหเก่งยังไงก็มาพ่อครูคนนี้แบบต้องมีคนอยากเป็นผีกันทั่วประเทศแน่นอนทีแรกเก่งคิดว่าจะโดนปราบทำไมมันไกลตัวจังมันไม่เห็นภาพเลยว่าเราจะเล่นยังไงแต่พอเรามาเวิร์กมาทำแบ็คกราวด์เก่งกับรู้สึกว่ามันแทบจะเป็นตัวเก่งเลยเพราะว่ามันจะมีความมึนความซื่อความอินโนเซนต์ในร่างของผู้ใหญ่คือใจจริงอ่ะคิดอีกแบบหนึ่งแต่แสดงออกมาอีกแบบหนึ่งคือเก่งก็มีเดิมพันสูงมันเป็นเรื่องแรกที่เขาได้เป็นตัวหลักจริงๆแล้วเป็นบทที่มีความคาดหวังสูงเราบอกเก่งอยู่เสมอว่าข้างนอกนั่นน่ะเก่งมันมีพ่อครูพลันอยู่จริงๆนะเว้ยมันมีคนที่เขาเป็นแบบนี้อยู่จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง respect สายอาชีพนี้ respect คนที่เชื่อแบบนี้ข้อดีมากๆของเก่งคือเก่งเป็นครูเก่งมีความเป็นครูซีนที่เก่งต้องสอนวิชาคนอื่นซีนที่เก่งต้องเข้ากับน้องเด็กมันธรรมชาติมากๆมันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเราแค่ต้องไปเร่งความดุความขรึมของเขาซึ่งพลันก็ไม่ได้ดุและขรึมมาจากบ้านอ่ะมันมีเหตุผลอยู่ซึ่งพอน้องเข้าใจเหตุผลแล้วมันดีมากมันไม่ใช่ดุแบบสักแต่วากอ่ะมันมีความกลัวบางอย่าง
แฝงอยู่ นะโมพุทธายะมาพาทะ คือว่าอันนี้คือข้อดีนะ อันนี้เขาเรียกว่าบทเลือกนักแสดง คือบางครั้งอะครับผมถ้านักแสดงเป็นนักแสดงเลย นักแสดงโดยที่ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องกับตัวละครในส่วนใดส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนักแสดงจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ว่านักแสดงต้องไปทำการบ้านเยอะเวิร์กช็อปเยอะเป็นตัวละครตัวนั้นเยอะแล้วเวลาพ่นอะไรออกมาบางทีมันจะไม่มีจิตวิญญาณของสิ่งนั้นอยู่เมื่อกี้ถึงได้ฟังแล้วเข้าใจเพราะว่าข้อดีของตัวของเก่งเนี่ยคือว่าเขาเป็นครูเขาเป็นเรียนครูมาเนาะเขาสอนมามันจะมีความเป็นพ่อครูที่ต้องสอนคนอื่นอยู่ระดับหนึ่งมันอาจจะยากในเรื่องของการที่ว่าจะไปท่องสวดมนต์บทสวดบทคาถาต่างๆการที่มาเป็นแบบพ่อครูที่มีวิชาอาคมมันเป็นส่วนหนึ่งที่เขาไม่เคยเจอเนาะแต่มันมีความเป็นอาจารย์มันมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในอาชีพที่เขาเคยเป็นมันเลยทำให้ตัวของเขาเข้ากับตรงนี้ได้ดีรวมถึงความหน้าตาไม่ต้องพูดถึงแล้วมันหล่อมากอยู่แล้วแล้วมันตรงกับภาพที่เขาต้องใจจะเป็นอยู่แล้วแต่นั่นแหละความเป็นคาแรคเตอร์ของเขาถ้าคิดถึงตอนที่เขาเล่นวิมานหนาที่เป็นเหมือนกับน้องน้อยเนาะเป็นน้องชายมีความขี้อ้อนมีความตัวเล็กเป็นความหมาเด็กมันจะคนละไทป์กับบทเรื่องนี้เลยนะมันคนละแบบกันเรื่องนี้เขาต้องมีความสุขุมมีความผู้ใหญ่มีความเป็นแบบว่ามาชัวร์ขึ้นมามีความโตกว่าวัยมีความเป็นคนที่ดูแบบคนต้องเชื่อว่าเขามีวิชาคนต้องนับถือเขาคนต้องกราบไหว้เขาคนต้องรู้สึกว่าคนนี้จะช่วยเหลือเขาได้ตรงเนี้ยมันมีความเป็นครูอยู่ในนั้นเนาะรู้สึกว่าเคารพรู้สึกว่านับถือรู้สึกว่าไหว้ได้รู้สึกว่าจะช่วยเหลือเด็กๆได้แล้วว่าตรงเนี้ยมันคือเสน่ห์ของบทแล้วมันก็วิ่งเข้าไปหานักแสดงมันบทมันเรื่องนักแสดงมันเหมือนกับบทหมอที่ต้องอยู่ดีก็มีหมอมาเล่นหมอจริงๆมาเล่นอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราเรียกว่าบทที่มันเรื่องนักแสดงแล้วเช่นกันน้ำปิงครับผมน้ำปิงเป็นคนที่ถ้าเราได้ดู EP 1นะหลายคนจะไม่เคยได้ดูเนาะแต่พี่แอมได้ดูแล้วน้ำปิงเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในการสื่ออารมณ์ทางอารมณ์แววตาและแบบใบหน้าซึ่งมันทำให้เห็นว่าคนที่เป็นเข็มจิราเนี่ยมันต้องโดนอะไรมาเยอะมากเลยแล้วการที่น้ำปิงพยายามจะเชื่อมตัวเราของเรากับประสบการณ์เก่าๆที่เป็น past experience เนาะว่ามันก็ฝ่าฟันอุปสรรคเหมือนกันเนาะถ้าผีเปรียบเหมือนอุปสรรคต่างๆล่ะมันคงไม่ต่างกับฉันที่ต้องเป็นแบบนั้นเขาเทียบเคียงได้ดีเนาะแต่การเป็นน้ำปิงกับการเป็นเขมมันก็คนละเรื่องราวกันเหมือนกันเพราะว่าเขมมันเป็นคนที่โดนคำสาปน้ำปิงไม่ได้โดนคำสาปมันการที่จะหา reference บางอย่างเพื่อจะเทียบเคียงความรู้สึกมันก็ยากต้องบอกว่าน้ำปิงทำได้ดีตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะเขาคงคิดเยอะทำการบ้านเยอะแล้วปล่อยความรู้สึกออกมาเต็มที่เหมือนที่ผู้กำกับบอกว่าถ้าไม่รู้สึกเล่นไม่ได้คนเรื่องแบบเนี้ยถ้ามันเล่นไม่ได้แล้วมันแข็งคนจะดูออกว่าเขาไม่ได้กลัวจริงคนจะดูออกว่าเขาไม่ได้อ่อนไหวจริงคนจะดูออกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาหวาดหวั่นอะไรบางอย่างจริงๆแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่น้ำปิงเขาสามารถที่จะเรฟในอดีตของเขามาเป็นการแสดงได้ดีนะเพราะบางคนถ้าเรฟจากอดีตมาเลยเป็นประสบการณ์ตรงบางทีมันก็สื่อไปอีกแบบนึงเนาะมันไม่เข้าใจให้ดู EP 1แล้วจะเชื่อเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆในสำหรับเรื่องแรกของเขานะพี่แอมจะไม่ได้บอกว่าเขาเก่งเปี้ยงป้างขนาดนั้นเพราะว่าเราก็รู้ว่าน้องนี่คือเรื่องแรกมันมีของก็จริงแต่มันอาจจะต้องมีความชาร์ปหรือความเชฟอีกในอนาคตแต่สิ่งที่เราเห็นความรู้สึกคือเราเชื่อว่าน้ำปิงน่าสงสารจริงๆในเรื่องนี้เข็มจีราน่าสงสารจริงๆเราว่าตรงเนี้ยมันพอละสำหรับการทำให้คนรักตัวละครอย่างเข็มจีราที่รู้สึกว่าคนนี้ทำไมน่าสงสารจังเลยทำไมต้องโดนอะไรแบบนี้อานะอลาวาจะสัพเพเทวาปีศาจเทวาอลาวากะทโยปิยะคักขังตาลาปตังทิสวาสัพเพยะขาตาลาปติสังสารวชิราวุทังเก่งกลายเป็นพ่อปู่พอแอคชั่นแล้วคือเราเชื่อจริงๆว่าเก่งคือพ่อปู่จริงๆเก่งคือคนที่แบบน่านับถือจริงๆคือคนที่สามารถพึ่งพาแล้วก็คุ้มครองแบบพวกเราได้จริงๆซึ่งมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆจริงๆผมแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าไม่เข้าใจเขาเพราะทุกครั้งที่สวมบทเป็นพลันหลังจากคัดแล้วผมกลับมาทบทวนตัวเองผมคิดว่าที่พลันตัดสินใจไปถ้าเป็นผมก็ตัดสินใจแบบนั้นเหมือนกันว่าไดอะล็อกเพื่อนเนี่ยผมเก่งคนเดียวผมเคยจำหนังสือ365หน้าจำได้ทุกตัวสอบไม่ได้สักตัวภาษาอีสานเราไม่ต้องป้อนให้เขาเลยเขาไปหาของเขามาเองเขาไปถามเพื่อนเขาถามทีมงานเขาแม้ว่าเราจะมีทีมที่คอยตรวจเช็คก็ตามแต่
แต่เขามาแบบพร้อมแล้วอะเราก็แค่เช็คว่าคำไหนมันเพี้ยน พ่อครูพารันเนี่ยเป็นคนอุบลแล้วสำเนียงอุบลก็จะมีความแตกต่างจากภาษาอีสานในถิ่นอื่นอยู่ เก่งโชคดีตรงที่เพื่อนเป็นคนอุบลแล้วก็พี่ๆทีมงานเป็นคนอุบลด้วย เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในซีนหรือจะเข้าซีนเนี่ยเก่งก็จะทำการบ้านมาก่อนก็เขียนเหมือนคาราโอเกะฮะเขียนแบบเป็นคำภาษาไทยนี่แหละแล้วก็ใช้วรรณยุกต์กำกับแทนว่าเสียงมันควรจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ตัวชานวิทย์นะครับก็ ขอก่อนคือไปถึงชันวิทย์นะต้องบอกว่านี่คือคนที่แบบมีความเป็นแอคเตอร์สูงมากนะมีความเป็นแอคเตอร์อาชีพอะคือแอคเตอร์คือนักแสดงเนาะมีความเป็นนักแสดงอาชีพอะคือทำการบ้านมากๆจริงๆในวงการ BL เนี่ยมีคนที่ทำการบ้านแบบนี้ไม่เยอะมีคนที่สามารถที่จะเล่นเทคเดียวผ่านและทำการบ้านและบทแบบดึงมาแบบเข้าฉากแล้วพร้อมแล้วเล่นเทคเดียวผ่านได้เลยอะมีไม่เยอะจริงๆพี่แฮมไม่อยากจะเอ่ยชื่อว่าเป็นใครบ้างนะครับผมแต่พี่แฮมรู้สึกว่ามันนับได้และพอรู้ว่าเป็นใครบ้างนี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆอีกคนหนึ่งที่ทำการบ้านมาเช่นทั้งเก่งและน้ำปิงนะคืออย่างน้ำปิงก็คือมีของมาแล้วพร้อมมาแล้วนะครับผมอ่านบทมาเรียบร้อยแล้วเก่งนี่บทยาวมากคือต้องท่องจำมารวมถึงการเขียนไดอะล็อกต่างๆให้เป็นภาษาอีสานเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถในการพยายามหรือทำการบ้านเยอะมันไม่ใช่แค่เดินเข้าฉากมาแล้วผมอ่านบทมาแล้วครับแล้วก็มาเอากันหน้าฉากแล้วก็อาจจะเล่นผิดเล่นถูกพูดไม่ถูกไม่ได้คือมันต้องเป๊ะมันต้องทำการบ้านมาเพื่อเวลาตอนที่ทำงานน่ะวันที่ถ่ายไป10ซีนถ่ายหลายๆซีนมันต้องจบได้เร็วเพราะว่ากองอยู่ต่างจังหวัดกองออกพื้นที่มันเหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเขาช้าเขาขำเขาไม่เป๊ะมันก็ทำให้คนอื่นทำงานลำบากตามไปด้วยอันนี้ถือว่าเป็นแบบมีความเป็นแบบ potential ของนักแสดงมืออาชีพมากๆนะส่วนหนึ่งเพราะผ่านงานบอสกูโนมาด้วยแหละสำหรับพี่แฮมเชื่ออย่างนั้นด้วยความที่น้องผ่านงานของบอสกูโนมาที่เป็นอวิมานหนามานั่นก็เคี่ยวกรำมากนั่นก็ดุมากนั่นก็เอาถึงพริกถึงขิงมากเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยเชื่อว่าน้องก็ได้ทำการมีติดนิสัยการทำการบ้านมาแบบหนักหน่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ยได้น้องเติ้ลมาน้องเติ้ลคือตอนแรกผมก็นึกไม่ออกว่าน้องจะเล่นได้ดีขนาดนี้น้องเป็นฮอตเนิร์ดที่แบบฮอตเนิร์ดให้ดูมากๆ ทุกคนที่ดูตัวละครเนี่ยต้องชอบอ่ะคือเราเองเรานั่งดูเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆแล้วเขาเล่นได้ทำให้เราเชื่อเลยว่าเขาเป็นคนที่เนิร์ดแล้วมีเสน่ห์มากๆโอ้ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้รับบทนี้ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัวเรานิดนึงน้องมีความน่าเหมือนเคนภูมิบวกกับว่าเข็มจีราเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราด้วยมันก็เลยยิ่งแบบมันบอกไม่ถูกกันพอรู้ว่าเราต้องเล่นแล้วเราก็โอเคก็จะทำให้เต็มที่เราจะทำชาวิตออกมาให้แบบเต็มที่ต้นเนี่ยพวกเราทีมงานจะเรียกน้องๆว่าเด็กห้องคิงเพราะว่าน้องๆอ่ะแบบเขาทำการบ้านกันมาอย่างดีเขาพร้อมมากในฐานะเด็กใหม่เขารู้เรื่องมากแต่เติ้ลเนี่ยจะเป็นเด็กห้องคิงเกียรตินิยมสิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องไปหามาให้ได้ว่าชาญวิทย์เป็นคนยังไงถ้าชาญวิทย์เป็นคนปกติเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงจะเลี้ยงสัตว์แบบไหนจะชอบอ่านหนังสือแบบไหนอยู่บ้านเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงเหมือนเราแบบรีเสิร์ชข้อมูลสักวิชาหนึ่งแล้วเราแบบต้องรีเสิร์ชทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบเราทำตัวละครชาญวิทย์ที่แบบแฟนๆนิยายรักออกมาให้ได้ดีที่สุดพี่เติ้ลเป็นคนที่อินเนอร์ดีสายตาดีแล้วก็เวลาอยู่ในซีนเนี่ยพี่เติ้ลจะเป็นคนที่เรียกว่าจังหวะการแสดงดีเติ้ลจะมีจังหวะที่คมแล้วก็แม่นอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้คาแรคเตอร์แต่ละคนมันค่อนข้างจะไกลตัวแต่ละคนมากแล้วพอต้องเอาคาแรคเตอร์ของแต่ละคนที่มันไกลตัวแต่ละคนมาเจอกันมาเล่นด้วยกันมันยิ่งยากเข้าไปมันเลยเป็นช่วงที่แบบช่วงคิวแรกๆเรารู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันยากไปหมดต่อให้จะแบบแค่นั่งคุยกันในห้องด้วยคาแรคเตอร์พ่อครูเข็มเจดชาญนั่งคุยกันในคิวแรกๆเรายังรู้สึกว่าทำไมมันยากจังทำไมมันคุยกันเหมือนแบบคนละเรื่องกันคุยไม่เข้าใจกันแต่พอผ่านมาแล้วแบบหลายๆคิวทุกคนแบบเริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้นเรารู้แล้วว่าในซีรีส์นี้มันจะต้องมีซีนอะไรที่มันยากบ้างแต่ว่าพอซีนนั้นๆน่ะมาอยู่ในช่วงแบบที่ทุกคนแบบเป็นตัวละครนั้นได้ทันทีมันกลายเป็นทุกอย่างง่ายไปหมดเลยคัดนี้ใช้แค่แบบเทคเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าพวกเราก็พอใจในทุกอย่างที่ออกไปในเทคนั้นเราเลยรู้สึกว่าซีนยากๆมันกลายเป็นง่ายในช่วงที่เราเริ่มโฟลว์แล้วแต่ช่วงแรกเรารู้สึกมันยากมากๆใช่
คุณเต้คุณกรณ์คุณภูออกมานะครับ ออกมาเถอะคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดแล้วเนี่ย ส่วนของเจดครับ first one ของเราคือสำหรับผมคือธรรมชาติมาก คือน้องแทบจะเล่นเป็นตัวเอง เป็นตัวที่สร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับแล้วก็ first one เนี่ยเขามีเซนส์ทางการแสดงที่สูงอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นเลยว่า EP 1เล่นดี เขา มาก แสดงเหมือนไม่ได้แสดงจริงๆอ่ะมันคือตัวตนของเขาที่มันเข้าคาแรคเตอร์ไปแล้วครับคิดว่าทุกคนที่ดูตัวละครตัวเนี้ยก็จะตกหลุมรักได้ไม่ น่า ง่า รั ย ก เล เลย ย ตัวเจตนาก็จะเป็นคนแบบว่า เป็นเรือผีด้วย อางแรกเลยคือแบบว่ารักเพื่อน First เป็ค one ที่แบบ น้ำ รัก ปิง เพื่อนมากๆแบบไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแบบเข็มเลยคือใครเข้าใกล้เข็มนี่ไม่ได้ละ ใช่ แบบเดินเข้ามาหาเข็ม2 เมตรนี่เราจะพุ่งเข้าชาร์จละ เจด ตัวเจต เข็ม นาม าก ก็จะมีความเป็น extrovert สูงนิดนึงครับเป็นคนที่แบบว่าใส่เดี่ยวได้หมดทุกคน คือเฟิร์สเป็นเจดมากอยู่แล้ว แทบจะทุกๆมิติ วันที่มาลองอ่านบทอะคือเติ้ลน่ะ หาห้องเวิร์กช็อปไม่เจอ แล้วเฟิร์สอะต้องไปตามหาเติ้ลอีกทีหนึ่งว่าเติ้ลอยู่ไหน แล้วก็พากันมาที่ห้องเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เถียงกันพี่เติ้ลนะผมบอกให้รออยู่ตรงนี้พี่เติ้ลก็เดินหาผมทำไมผมก็ไปเดินหาพี่เติ้ลอยู่อ้าวก็พี่ก็กลัวเฟิร์สเราหลงกันพี่ก็เลยแล้วมันเหมือนเจดกับชาน่ะที่เดินเถียงกันเข้ามา เราก็แบบโอ้โหอันนี้แหละพี่ออฟคู่เนี้ยใช่เลย เฟิร์สเป็นคนที่มีของมากๆ แล้วก็เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงจริงเฟิร์สเป็นคนที่เล่นได้ธรรมชาติมาก แล้วก็สีหน้าท่าทางทุกอย่างแอคชั่นคอมเมดี้เซนส์คอมเมดี้ดีเซนส์ดราม่าดี First ใน มี เรื่อง ความ ก็ เหมื จะ อน มี น้องนิก เป็นแบบว่าบทสวดเป็นคาถา นิ ค ก รับ สหภาพ ที่เป็นแบบว่าคาถาจริง ๆ ที่แบบว่า การแสดงก็เหมือน สาารถไล่ผีได้จริงๆแล้วก็เลยต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะกับบท เพราะว่ามันเป็นคาถาจริงๆเราก็เลยต้องจำไปเป๊ะถ้าเราพลาดนิดเดียวเนี่ยมันก็จะแบบมันจะไม่ได้ไงเราก็เลยต้องจำแบบว่าทุกตัวอักษรเลยครับให้เป๊ะๆเลย พาร์ทที่ซนคือซนเลยซนแบบน่ารักอะหมายถึงว่าชวนคนเล่นปล่อยมุก แบบสร้างสีสันให้คนในกองเขาก็จะสนิทกับแบบทีมงานคุยเล่นอะไรกันไปเรื่อยอะไรเงี้ยพอจะเริ่มต้องเข้าซีนแล้วแบบเขาก็จะแบบมาครับมาเขาก็จะแบบนิ่งๆของเขาหรือแบบแม้แต่ตอนที่เฟิร์สเองข้อเท้าพลิกผมเดินได้แล้วครับ แต่แบบเรารู้ว่ามันไม่ได้อะก็เราก็ช่วยเซฟน้องด้วยบล็อกกิ้งด้วยมุมกล้องอะไรไป แต่มันพิสูจมากๆว่าแบบคือต่อให้ภาพเขาจะดูเป็นคนแบบเฮฮาล่าเริงแต่เขาไม่ใช่คนไปเรื่อยอะ เรารู้สึกว่าน้องเป็นแบบเจตนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดมากๆเลยแบบ ถ้าได้ดูทุกคนจะแบบหลงรักเจตนาจริงๆ โอ้เราโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ทำงานกับเขาสองคนอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนที่เก่งมากๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่มีชั่วโมงบินทางการแสดงสูงอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่แบบเหมือนมีพรสวรรค์ทั้งคู่อะการแสดงของเขาหรือใดๆก็ตามความตั้งใจทั้งสองคนไม่ใช่คนที่แบบเคยเล่นหนังซีรีส์มาก่อนหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะใดๆมันแบบมันทำให้เราเห็นแล้วก็มันจะไม่ตั้งใจไม่ได้อะเพราะว่าเขาสองคนเองก็ตั้งใจกันมากๆ ตัวผีลำพึงครับที่นำแสดงโดยพี่กีนอัศดา ฉันอยาก พ ฟั รง ค พี่ รับ กีน ก็ พูดเพราะ เป็น นี่ ตัวละคร คือนั ที่ กแส สำ ด คั ง ญมากๆใน ที่เก่ง ซีรีส์เรื่อง คน นี้ มากๆ ทุกคน หนึ่ง คงจะได้เห็นจากในตัวอย่างแล้วแหละว่าโอ้โหเขาออกมาเนี่ยแค่หนึ่งคำพูดเนี่ยมันอิมแพคขนาดไหน เป็นโปรเจกต์ที่ ขออยู่ตัวนี้นิดนึงคือว่าอยากฟังพี่กินพูดถึงน้องๆเพราะว่าเวลาน้องๆพูดถึงกันเองชมกันเองเนี่ยมันจะมีความจริงๆก็คือเข้าใจนะมันเป็นคนเราก็ต้องชมทีมคนที่เราแสดงด้วยกันเนาะแต่บางทีในวิวของน้องๆเนี่ยน้องๆไม่ได้เป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆยังไม่ได้แบบเป็นแบบคนที่เล่นมาเยอะมากๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นตรงนั้นมันโคตรจะดีแล้วมันก็เหมือนเราแบบว่าชมคนที่อยู่ตรงหน้าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าคือมันดีจริงๆมันในความรู้สึกมันดีจริงๆแต่ถ้าฟังจากพี่กรีนพูดถึงน้องๆเนี่ยมันจะเชื่อมายิ่งกว่าขึ้นไปอีกเพราะว่าเวลาพี่กรีนพูดถึงน้องๆเนี่ยคือเขามองด้วยวิวของคนที่แสดงกับมืออาชีพมาเยอะมากแล้วเขาจะเรียกว่าสิ่งนี้ว่าเฮ้ยน้องๆเก่งแค่ไหนเนี่ยหัวนี่แหละคือ impact กว่าเดี๋ยวไปฟังกันอีกของพี่ออฟแล้วเรารู้จักพี่ออฟอยู่แล้วกับรอนซึ่งเคยทำงานด้วยกันเคยแบบตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยก่อนจะมาเป็นดูมันดีอีกอะไรเงี้ยแต่ก็บอกพี่ออฟแหละว่าถ้าแบบหนูมาเล่นนะพี่ออฟกินก็แบบขอบทที่แบบกินได้แสดงอะไรหน่อยนะมันดูสนุกดีนะแล้วมันก็ดูแบบ
มีมิติของตัวละครในมุมของนักแสดงนะคะเวลาเราจะรับบทเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีมิติของตัวละครนะมันมีอะไรให้น่าเล่นนะเราจะเล่นยังไงเราจะตีความมันยังไงอันนี้คือความสนุกของการเป็นนักแสดงก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารับเรื่องนี้ด้วยค่ะคือทุกคนแบบขนลุกกับการแสดงของเขามากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไหนก็ตามที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันถึงหมดเลยต้องขอบคุณมากๆเลยที่เขมจีรามีพี่กีนเพราะว่าอันนี้คือคีย์หลักสำคัญมากๆที่ซีรีส์เรื่องนี้จะขลังแค่ไหนตัวลำพึงอ่ะมันมีความรักและแค้นขนาดไหนจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีแต่เพียงว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะทำร้ายเขามันเลยทำให้เขาเกิดความแค้นมันเลยส่งผลได้ว่าความแค้นนี้มันกลายเป็นคำสาปแช่งแล้วพอไปเข้าซีนกับพี่กีนก็คือเก่งแบบเก่งตัวแข็งเลยเพราะอินเนอร์พี่กีนดีมากพี่กีนยืนนิ่งๆเก่งยังกลัวเลยแต่พอพักหลังๆเก่งรู้สึกว่าเก่งต้องเริ่มทำกันบ้านละเพราะว่าด้วยตัวบทของพ่อครูเนี่ยต้องสู้กันไปมาหมายถึงถ้าพี่กีนแรงมาเก่งก็ต้องรับแล้วก็ต้องส่งไปมากกว่าที่พี่กีนส่งมาเพราะเราต้องมาปราบเขาให้ได้อะไรในส่วนของบทชยศนะครับก็ได้น้องปังมาก็เป็นเด็กใหม่แกะกล่องใหม่กว่าเก่งน้ำปิงอีกเพราะว่าประสบการณ์คือนี่คือซีรีส์เรื่องแรกจริงๆใหม่มากๆในวงการนี้โหน้องปังเรียกได้ว่าแบบ fresh out of the bus อะน้องปังคือใหม่แบบใหม่สดเสมอรู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ด้วยผมที่เป็นเด็กใหม่ที่เข้ามาในรูมันดีคนล่าสุดก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นกับตรงนี้แล้วก็โอกาสที่ได้รับมาบทน้องมาตั้งแต่ EP 1เลยนะที่ยิ่งใหญ่มากๆครับอยู่ตรงหน้าผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของผมแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันครับกับเขมจีราแต่ว่าน้องอ่ะพยายามทำทุกอย่างให้ได้รับบทนี้คือน้องพยายามเล่นทั้งที่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้อะไรเยอะมากแต่เขาทำให้เราเห็นเลยว่าเขาเป็นได้แล้วเราก็เชื่อมั่นมากแล้วณตอนเนี้ยทุกคนที่มาดูการแสดงของน้องครับตัดต่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนขนลุกหมดเลยว่าแบบเฮ้ยนี่คือนักแสดงหน้าใหม่เหรอตอนแรกรู้สึกว่ายากสำหรับปังมากครับในชีวิตปังไม่เคยเจอผีผมก็ไม่รู้ความรู้สึกตรงนั้นครับแต่ก็เป็นบทที่สนุกเหมือนกันครับต้องทำกันบ้านเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ acting การแสดงหรือว่าของซีนอารมณ์แอคชั่นอะไรต่างๆรวมหมดเลยครับผมต้องไปศึกษาเพิ่มแล้วก็ได้ครูเด่นเข้ามาช่วยแล้วก็พวกพี่ในกองเยอะมากๆครับช่วยซัพพอร์ตแล้วก็ช่วยสอนคือน้องเป็นคนเหนือแล้วเขาเหนือเลยอ่ะก็มี accent ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเทรนกันได้แต่มันก็ใช้เวลาในการเทรนถ้าเป็นเมืองนอกก็ปี2ปีอ่ะกว่าจะแบบเทรนแบบภาษากลาง official ได้อะไรเงี้ยแต่น้องมีเวลาแบบ3เดือนเราก็อัดน้องทุกทางเหมือนสอน acting ปริญญาตรี4ปีภายใน3เดือนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งน้องแบบขยันมากคล้ายๆกันกับเก่งแหละเขาเดิมพันเขาสูงเพราะฉะนั้นแบบอันเนี้ยมันต้องประสบความสำเร็จสำหรับเขาเท่านั้นปังเป็นคนที่อินเนอร์สายตาดีมากๆคือน้องเวลาน้องส่งเข้ามามันเหมือนกับลมกระแทกหน้าเราอะกระแทกหน้ามาปั้งแล้วแบบมันส่งมาแรงได้ขนาดนี้ได้ยังไงสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนการแสดงมาเลยอ่ะผมพูดได้เลยว่าในอนาคตปังจะเป็นนักแสดงที่ทุกคนต้องจำชื่อนี้ได้การแคสติ้งในเรื่องนี้ก็ได้คุณออมิเนเตอร์เนาะมาทำอย่างแม่นกน้อยอย่างเงี้ยในบทยายศรีเนี่ยหายากที่สุดเพราะว่าเราต้องการคนที่พูดภาษาอีสานได้จริงๆเราต้องการคนที่ร้องเพลงบายสีได้ซึ่งทางแคสติ้งก็บอกว่าอันนี้แบบ too specific เอามาเทรนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโอเคเรา prefer คนอีสานจริงๆนะสุดท้ายก็ได้แม่นกน้อยที่เป็นที่ตรงตาม choice คือแม่นกน้อยเนี่ยก็เขาเป็นคนอีสานอยู่แล้วดังนั้นการที่ได้เขามาเติมเต็มมันเลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมีความเชื่อความขลังขึ้นเยอะเลยครับแล้วเขาก็น่ารักมากๆเขาเอ็นดูน้องๆแบบเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเลยครับถ้าต้องมีเขมิกาก็ต้องเป็นเจนิสอะคือนึกถึงคนอื่นไม่ออกจริงๆแล้วเจนิสแบบเราเห็นชีแบบเฮฮาน่ารักตลกของชีอะแต่ความสามารถด้าน acting ชีสูงมากนะชีนิดการเล่นบทดีๆละเอียดเรียลลิสติก
แล้วแบบได้ใช้ของเขาเยอะๆอะอย่างนัตตี้กับนิชาเนี่ยเป็นเคสที่เราหาหน้าเหมือนก่อน เรารู้สึกว่าก็มีคนที่ก็ไม่ได้มีคนหน้าเหมือนเติ้ลเฟิร์สขนาดนั้นเพราะเติ้ลกับเฟิร์สก็เป็นคนแบบหน้ายูนิคเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งที่แบบเขาแบบรู้จักน้องสองคนนี้ไม่เฉลยเลยเนี่ยว่าเป็นชาติก่อนของเติ้ลกับเฟิร์ส ยังไงก็เหมือนแล้วเขาก็แบบ นัตตี้กับนิชา ส่งรูปมาให้แล้วพอเห็นรูปปุ๊บแล้วแบบเหมือนมาก แต่นิชาเหมือน First One จริง เหมือนรู้จะเหมือนยังไงแล้วอะคือยังไงก็ต้องเป็นสองคนนี้แหละ ขอฟ้าขอดิน ขอพรเยอะสุดใช่ไหมกองนี้ ขอให้มึงเข้าหอดฟังโลดปอดให้ดูให้ดังให้ปังให้ร่ำให้รวยอย่าสมีอุปสรรคอันนี้มากีดมาขวางเด้อที่อันใดคืออันใดกระสมดังปรารถนาสาธุ จากการได้แบบไปลงพื้นที่ที่อุบลเนาะเราไปทำบุญมาหลวงตาที่วัดก็เตือนไว้ว่าคนที่เล่นเป็นเข็มจีราแล้วก็คนที่เป็นหัวเรือหลักของกองแบบอย่างผู้กำกับอะไรเงี้ยควรจะต้องไหว้ทุกกองแล้วไม่ใช่แค่การไหว้แบบถวายของจุดธูปแต่ว่าก็ให้แบบแตะพื้น แล้วก็ขอขมาเจ้าที่รวมทั้งแบบวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนั้น ตอนที่เรายกทีมกันไปทำบุญที่วัด อยู่ในแบบวิชวลของนิยายที่หลายคนจะแบบจดจำได้อะไรเงี้ยมีน้องเข็มยืนอยู่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีพระท่านเนี่ยได้ทักหนึ่งในสมาชิกของทีมงานของเราเนี่ยว่าต้องให้ตัวละครหรือว่าคนที่เล่นเป็นเข็มจีราเนี่ยไหว้ทุกคิว ซึ่งตอนที่เราได้ยินตอนแรกเราก็ขนลุกมันเหมือนเป็นคำเตือนที่ทำให้เราได้ตั้งสติอยู่ตลอดเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วตัวละครเนี้ยด้วยชะตากรรมชีวิตเขาเนี่ยมันค่อนข้างแบบเจอพูดผีวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะถ้าเราต้องมาเล่นบทเนี้ยไม่ใช่บุคคลที่แบบใครจะเล่นก็ได้อะแต่ว่าต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบคอยปกป้องคุ้มครองจริงๆต้องบูชาจริงๆต้องขอทุกครั้งต้องขออนุญาตต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตยังดำเนินต่อไปได้โดยที่ไม่มีอะไรมาแบบรบกวนเยอะอะไรเงี้ย เหมือนขอเจ้าบ้านเข้าไปเล่นในบ้านหน่อยนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเราแค่เป็นคนมาขอใช้สถานที่เรามีสมาธิมากขึ้น เพราะเราใช้เวลาอยู่กับการแตะสัมผัสพื้นอยู่กับพลังงานของพระแม่ธรณีพลังงานของพื้นโลกเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราแบบมีสติพร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคต่างๆในวันนั้นส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะฮะอันนี้ขอแชร์เรื่องนิดนึงเวลาทำหนังผีหรือซีรีส์ผีเนี่ยครับผมมันเหมือนกับว่าเรากำลังไปเล่นละครให้กับอีกมิติหนึ่งทับซ้อนถ้าเราเชื่อเรื่องผีนะถ้ามีวิญญาณอยู่จริงเนาะมันเหมือนกับเราไปเล่นอะไรบางอย่างซึ่งฟีลลิ่งเหมือนกับเราเล่นให้เขาเห็นหรือเราสัมผัสกับสิ่งนั้นอยู่ซึ่งการขอเนี่ยมันคือการขอขมาแต่มันคือส่วนหนึ่งมันคือการขอให้เจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าช่วยปกป้องคุ้มครองเราจากสิ่งที่เหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้เราก่อกวนใจหรือว่าทำให้รู้สึกว่างานมันไม่ราบรื่นอันนั้นคือถ้าในมุมของความเชื่อเนาะแต่อีกมุมนึงมันคือเป็นกุศโลบายนิดนึงว่าการที่เราขอทุกครั้งขอทุกสถานที่มันสบายใจด้วยความที่เรารู้ตัวอยู่แล้วเนาะว่าเราทำซีรีส์ผีทำหนังผีบางทีมันจะเหมือนกับมีความกังวลว่าเฮ้ยเราจะไปแตะตัวโดนใครหรือเปล่าเราจะไปแตะตรงส่วนไหนที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรหรือเปล่าเราจะพูดมนต์คาถาบางอย่างที่มันผิดหรือเปล่าแล้วมันเป็นคาถาที่ทำให้กระทบกับพลังงานใดๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันมีความกังวลอยู่แล้วในตัวของนักแสดงตัวของทีมงานการขอพรทุกครั้งมันทำให้เกิดความสบายใจแล้วมันทำให้งานมันดำเนินไปได้อย่างราบรื่นด้วยส่วนหนึ่งนะฮะผมอันนี้มันก็เป็นกุศโลบายในมุมของการทำงานแต่ก็ในมุมของความเชื่อก็จะมีเขาก็จะมีเซตคำอธิบายเหมือนกันว่ามันทำไปเพราะอะไรเนาะซึ่งพี่แฮมมองว่าบางทีมันก็มีผลนะเพราะว่าถ้าเราเชื่อว่ามันมีมีวิญญาณอยู่จริงเนาะนี่เราทำหนังผีเนาะซีรีส์ผีแบบนี้มันก็ความรู้สึกคือบางทีเราไปยุ่งย่ามกับสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นกลางป่ากลางเขาสถานที่ที่เป็นไม่ใช่สถานที่ของเราการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีการขอพรขอขมาเจ้าที่เจ้าทางตลอดเวลามันเหมือนกับเราได้มีอะไรบางอย่างคุ้มกันหรือปกปักเราไม่ให้เจอสิ่งไม่ดีดึงเข้ามาหาเราแล้วว่านี่คือสำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราเล่นซีรีส์แบบนี้มันไปเชื้อเชิญอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีเข้ามาหรือไปท้าทายอะไรบางอย่างเข้ามายิ่งเป็นซีรีส์แบบนี้นะอย่างเข็มจีราต้องรอดเนี่ยมันมีการท่องคาถาอะไรต่างๆคาถาบางครั้งเนี่ยหากมันเป็นคาถาจริงเนาะมันก็จะไปก่อกวนอะไรบางอย่าง
หรือพลังงานอะไรบางอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาเลือกทำแบบนี้มันก็เซฟสุดแหละในมุมของพี่แฮมเนาะกองที่ฝนตกฉ่ำที่สุดขอพระเยอะลืมปักตะไคร้คือเรามีซีนที่ต้องถ่ายแบบเอาท์ดอร์เยอะครับอย่างเช่นแบบว่าในป่าอะไรจริงๆบ้านพ่อครูก็เป็นเหมือนแบบฟิลแบบกึ่งเอาท์ดอร์ไงครับแล้วก็พอฝนมันตกอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายค่อนข้างลำบากนิดนึงที่ผ่านมาเรามี Magic Director เนาะมีฝ่ายเทวสัมพันธ์ที่แบบ ช่วยขอให้เรามีการขึ้นธงแดง ซึ่งก็เป็นความเชื่อของคนในกองถ่ายอยู่แล้ว ในการขึ้นเพื่อแบบว่าป้องกันฝนอะไรเงี้ยเราทีมเทวสัมพันธ์โอ้ยฉันชอบมากเลยนี่เต็มเลยทีมเทวสัมพันธ์นะฮะช่วยปั้นยอดขายด้วยนะครับผมมีฝ่ายการตลาดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีฝ่ายการเงินอยู่ตรงนี้ช่วยเรื่องเงินเรื่องทองนี่เขาเรียกว่าเทวสัมพันธ์คือมีการทีมที่ดิวกับเทพพูดง่ายๆโอทำซีรีส์เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยหมายถึงว่าถ้าสถานที่นี้รู้สึกว่าเจ้าที่แรงหรือว่าของแรงอะไรแบบเนี้ยมีมวลอะไรบางอย่างอยู่ก็จะขนลุกตลอดเวลาทุกครั้งทุกวันนี้ยังเดินสายมูอยู่เลยแม้กระทั่งจนถ่ายทุกวันนี้ก็ยังต้องเสริมพลังบุญไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เข็มจีราต้องรอด เข็มจีราต้องรอดครับแต่ตอนนี้คนรอบข้างเข็มจีราคืออ้วมทีมงานนักแสดงทุกท่านสู้ๆครับคือทุกคนต้องรีเสิร์ชหนักเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงอย่างเงี้ยครับดังนั้นทุกคนก็คือทำการบ้านเยอะมากไม่ว่าจะแบบไปสเกาต์โลเคชั่นไปสอบถามชาวบ้านไปสอบถามคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแบบนี้ดีเทลของเสื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยงานทุกงานมันต้องโคกันหมดเลยโลเคชั่นอาร์ตเสื้อผ้าเนี่ยสุดท้ายแล้วคือเขาต้องทำงานร่วมกันหมดการเมคอัพต่างๆมันจะมีดีเทลของมันด้วยตัวตะกรุดเนี่ยเป็นของที่เกี่ยวกับความเชื่อเนาะมันมีตัวยันที่เป็นอักขระจริงๆก็เลยต้องให้คนที่เชี่ยวชาญเราไปปรึกษาแล้วก็เขียนออกแบบร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญก็ให้ยันเนี้ยแปลว่ามีความหมายจริงๆที่จะช่วยป้องกันภัยได้จริงๆต้นแบบเป็นตัวยันพุทธซ้อนหรือยันพระเจ้า5 พระองค์เป็นเกี่ยวกับการป้องกันภัยแล้วก็จะมีแหวนเงินต่างๆแหวนเงินก็จะมีความหมายยันพุทธซ้อนนี่เป็นยันป้องกันภัยสีดำหรือว่าตัวแหวนไขว้แหวนเกลียวเนี้ยค่ะกับแบบช่วยกันภัยอะไรพวกนี้เหมือนกันเวอร์ชันไพลอตเนี่ยเคยเรียนเขียนยันมาก่อนแต่ไม่ได้ถนัดในนิยายเลยคอมโพสประมาณเดียวกันแต่เราปรับใหม่แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเป็นในเวอร์ชันของซีรีส์จริงคนออกแบบเนี่ย2 คนก็คือคุณรัฐกับคุณฮอตเนี่ยจะดูเกี่ยวกับตัวพญานาคแล้วก็บีบไปว่าอยากได้ตัวพญานาคที่มีลายเส้นในยุคศิลปะยุคไหนอะไรเงี้ยแล้วก็บีบไปแล้วก็คุณรัฐเนี่ยจะดูเกี่ยวกับตัวยันที่จะมีความหมายจริงๆแล้วก็เป็นอักษรธรรมอีสานเหมือนว่าลายจะต้องไม่ดูแก่ดูโบราณเกินไปลายที่วัยรุ่นในปัจจุบันนิยมอะไรเงี้ยค่ะก็คือร่วมสมัยขึ้นอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมของภาคอีสานเราใส่ใจจริงๆเราดีเทลจริงๆทีมงานทุกคนรีเสิร์ชกันเยอะมากๆชุดแต่งกายเสื้อนี่มีเอามาจากอุบลด้วยนะครับผมเสื้อพ่อครูเนี่ยเอามาจากอุบลจริงๆได้ไปลงพื้นที่ที่อุบลจริงๆก็เลยไปดูชาวบ้านหรือการนุ่งผ้าที่ไปงานบุญงานวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปรวบรวมผ้าที่อยู่ในจังหวัดอุบลผ้ากับบัวผ้าทอลายประจำจังหวัดต่างๆมีที่ไอสีได้นุ่งด้วยก็เป็นเหมือนจะเป็นลายโคม5กับลายปราสาทพึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไอสีได้นุ่งพิเศษและคิดว่ามีเสน่ห์สำหรับเรื่องนี้ก็คือชุดนอนเพราะว่าซีรีส์ส่วนมากชุดนอนอาจจะไม่ใช่ไอเทมหลักแต่ว่าในของเข็มจีราเนี่ยประมาณเกิน 50% เลยเรื่องเกิดขึ้นกลางคืนชุดนอนก็ต้องมีคาแรคเตอร์ฮอตเนิร์ดมากแต่ว่าแมทตามคาแรคเตอร์แต่ละคนด้วยคิดว่าเป็นพาร์ทที่น่าสนใจพาร์ทหนึ่งส่วนของชาญวิทย์ในเริ่มแรกเนี่ยต้นเรื่องเนี่ยจะเป็นชุดเซตแสดงถึงแบบบุคลิกที่เขาเนื้อใส่อะไรเป็นเซตเป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะของเจดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เสื้อของเขาเลยมีสีสันแทรกในบางไนท์มีลายอะไรเงี้ยค่ะของเข็มก็มือ2แทบจะ 90% เลยเป็นเสื้อนอนกับเสื้อยืดกางเกงมือ2จะมีพาร์ทท้ายๆเท่านั้นเองที่จะเป็นแบบมีไอเทมใหม่ๆของเข็มเข้ามาพ่อครูก็ยังมีดีไซน์พิเศษเหมือนเดิมแม้จะเป็นชุดนอนก็ยังมีเชิ้ตมีตัวกางเกงแรปตัวเนื้อผ้าก็เป็นคอตตอนเป็นโทนสีธรรมชาติ
เรื่องโลเคชันก็เป็นหัวใจหลักของเข็มจีราต้องรอดเนาะเรารู้แน่ๆอยู่แล้วแหละว่าเข็มเขาไปอยู่กับพ่อครูพารันที่อุบลเนาะเราควรจะต้องมีโลเคชันที่เป็นแลนด์มาร์คของอุบลซึ่งแน่นอนว่าเราไปถ่ายกันจริงๆมันหลอกมุมไม่ได้ จริงๆถ้าไม่ต้องพูดเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่ออปชั่นเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนกับทุกอย่างคืออย่างที่ทุกคนเห็นเนาะบ้านพ่อครูก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนมากเพราะว่าเราหาบ้านพ่อครูที่เป็นอีสานไม่ได้จริงๆพี่ออปเลยสร้างขึ้นมาเลย เกือบครึ่งปีด้วยซ้ำที่เราพยายามที่จะหาที่ตรงกับในนิยายแต่ว่ายากมากครับแบบถ้าพูดง่ายๆเลยคือแทบไม่มีให้ถ่ายเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็เริ่มแบบรีเสิร์ชข้อมูลของเรือนอีสานจริงๆเป็นยังไงจั่วเป็นแบบไหนความสูงของใต้ถุนโครงสร้างบ้านเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนของต้นไม้เราก็ได้รีเสิร์ชต้นไม้ที่อยู่ในแถบภาคอีสานทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างเช่นพวกสะเดาจิกน้ำอะไรพวกนี้แล้วก็พวกพืชมงคลด้วยต้นไม้มงคลด้วยรีเสิร์ชหนักอยู่เหมือนกัน อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงขนบธรรมเนียมวิถีชีวิตของคนภาคอีสานว่าบ้านของเขาเป็นยังไงครัวเรือนเป็นยังไงห้องของเขาเป็นยังไงแม้แต่แท่นพิธีที่พ่อครูนั่งเนี่ยทุกอย่างก็ถูกรีเสิร์ชมาทั้งหมดแล้วอย่างโต๊ะหมู่อะไรพวกนี้เราก็รีเสิร์ชมาแล้วเราก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเราได้ไปเจอคนที่ทำใบสีอยู่แล้วเขาก็ให้คำแนะนำมาว่าใบสีแบบนี้ควรตั้งแบบนี้การตั้งโต๊ะหมู่จริงๆควรเป็นแบบนี้แล้วเราก็ใส่ดีไซน์ของเราไปเพิ่มว่าควรมีอะไรบ้างเพราะว่าพ่อครูเขาก็เป็นคนแบบช่วยเหลือชาวบ้านเนาะเขาเป็นแบบทางสายขาวอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆครับแล้วก็ทุกคนแบบทำกันบ้านหนักมากเพราะว่าตอนที่เราออกไพลอตมาโอเคกระแสดีมากๆแต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ทุกคนให้คำแนะนำอย่างดีว่าโอเคควรจะปรับตรงนี้นะควรจะเปลี่ยนตรงนี้หน่อยซึ่งตรงนั้นแหละคือสิ่งที่ดีที่ทำให้ทีมงานทุกคนอ่ะกลับไปทำการบ้านกันมากขึ้นแล้วก็คิดว่าการกลับมาทำเป็นซีรีส์ตัวสมบูรณ์เนี่ยมันก็น่าจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับแต่ถ้าที่ชอบมากที่สุดเลยก็อาจจะเป็นแบบภาพรวมนะภาพรวมของบ้านพ่อครูเราอิงจากบ้านจริงๆแล้วเรามาปรับเปลี่ยนในแบบสไตล์ของเราแล้วมันออกมาเป็นแบบรูปร่างจากที่แบบสถานที่โล่งๆอ่ะแล้วเรามาเห็นว่าโอเคมันอยู่ในภาพนะมันอยู่มีคนเข้ามาจริงๆนะนักแสดงเข้ามาบอกพยายามดีมากเลยอย่างเงี้ยมันเลยแบบทำให้เราแบบรู้สึกภูมิใจว่าแบบโอเคเราก็ทำได้ เราก็ประมาณนึงนะเราก็พอตัว ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องชมว่าซีรีส์เรื่องนี้คือสร้างบ้านใหม่เนาะสร้างเรือนใหม่จริงๆเรือนพ่อครูเนี่ยเรือนที่เป็นเรือนอีสานแล้วก็มีเรือนอะไรทรงอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยมันหายากมากแล้วถ้ามีก็จะเป็นเรือนเล็กๆนะฮะไม่ใหญ่พอที่จะเอากองถ่ายยัดลงไปได้นะมันหายากมากจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ทำสไตล์แบบนี้มันมีวิธีเดียวก็คือเธอต้องทำสร้างใหม่ให้มันสมจริงที่สุดต้องยอมรับในความทุ่มเทของดูมันดีเป็นคนที่ทำงานแล้วทำด้วยใจรักมีความอาร์ติสสูงแล้วก็ใส่เต็มที่มากๆส่วนงานทุกอย่างเขาออกมาเขาค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์แล้วก็เป็นค่ายที่รับฟีดแบ็กนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรต้องเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนเต็มที่อยู่แล้วเขาใส่เต็มมากๆนี่เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมมากๆกับค่ายนี้มันเหมือนกับพอต้องทำให้จริงอ่ะงบมันอันลิมิตก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันหมายความว่าข้อดีคือเราจะได้งานที่เนียบมากๆเลยแต่ข้อเสียคือบางทีบัดเจ็ตมันก็จะเกิดการแบบ cost overrun นะฮะคือเงินมันก็จะมีความบานปลายบ้างในบางครั้งบางทีก็เกินแบบที่ตั้งใจไว้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของความที่พอเรายิงอิงกับอาร์ตมากบางทีบัดเจ็ตมันก็ต้องล้นนิดนึงซึ่งมันจะต่างกับงานบางค่ายที่เขาจะเป็นงานแนวแบบว่าอุตสาหกรรมนิดนึงอินดัสทรีนิดนึงเขาก็จะเน้นบัดเจ็ตก่อนเอาบัดเจ็ตเป็นตัวตั้งก่อนแล้วค่อยเชฟลงมาว่าจากบัดเจ็ตเนี่ยฉันจะเบรกดาวเป็นอะไรได้บ้างจะทำได้ประมาณไหนเนาะมันก็เลยมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้งานของฝั่งดูมันดีเนี่ยค่อนข้างจะเนียบแล้วก็ดีเทลแล้วก็ละเอียดจริงๆอย่างโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยจริงๆเดี๋ยวพี่แอมจะอธิบายตอน EP 1นะเดี๋ยวพี่จะค่อยพูดในตอนนั้นอีกทีนึงจริงๆมันก็จะมีดีเทลของมันซึ่งเขาว่าดีเทลของการจัดวางพระมาดีมากพี่แอมว่าพระต่างๆมันมีที่มาที่ไปแหละแต่จะพูดถึงพระประธานแค่เป็นพระปางนาคปรกเนี่ยแหละเดี๋ยวจะพูดถึงใน EP 1นะตอน reaction แน่นอนเลยว่าโปรดักชันเรา
จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับการทำเข็มจีราต้องรอดเนี่ยมาพร้อมกับความคาดหวังของคนอ่านเยอะมากดังนั้นจินตนาการของแต่ละคนเนี่ยคือต้องเยอะมากๆว่าฉากที่เขาอ่านไปแล้วเขาจินตนาการไปมันเป็นยังไงแต่ละคนอ่านแล้วอาจจะมีภาพในหัวที่แตกต่างกันเนาะแต่เราก็จะพยายามทำภาพนั้นออกมาให้ดีที่สุดและแน่นอนว่าสิ่งที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดก็คือโปรดักชันที่เราจำเป็นจะต้องจัดเต็มกับมันมากๆเลย ความยากก็คือตรงนั้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอไปตัดแล้วมันต้องซิงค์ให้ได้ด้วยกับสิ่งที่คนเขียน CG เขาทำมาอะไรอันดับแรกเลยก็คือต้องคุยกับทีมงานเนาะทั้งตากล้องผู้ช่วยผู้กำกับอะไรเงี้ยว่าต้องการภาพมุมแบบไหนคิดยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยแน่นอนเข็มจีราต้องรอดเป็นเรื่องกุ๊กกูอยู่แล้วนะครับแต่งเอฟเฟกต์ครับมันต้องเตรียมตัวบางทีแบบแต่ง 4-6 ชั่วโมง 4-7 ชั่วโมงจะมีลำพึงเนาะที่เขาต้องแต่งเป็นผีเป็นวิญญาณอะไรบ่อยๆสักทุกหลังอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มผมจะบอกว่าเดี๋ยวไปดูทั้งเรื่องเดี๋ยวจะเห็นเลยว่ามันมีซีนไหนมันมีใครอะไรยังไงบ้างที่มันต้องแต่งเอฟเฟกต์ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งเวลาการแต่งเอฟเฟกต์ของกีนก็คือต้องมาก่อนที่จะเริ่มถ่ายเนี่ย3 ชั่วโมงเพื่อจะต้องมาแบบแต่งหน้าเพ้นตัวให้เป็นลายเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลกใหม่เหมือนกันครับผมไม่เคยแต่งเป็นผีมาก่อนเลยแต่ก็เขาแต่งออกมาดูดีอยู่นะครับพี่ภูมิกับภาพของเราก็ไฟดวงเดียวไม่สวยไม่ปล่อยต้องจัดให้ได้อะไรเงี้ยหรือแบบมืดในป่ายังไงต้องทำให้เห็นน้องให้ได้ ตัวเขาเองปีนนั่งร้านขึ้นไปถ่ายแล้วแบบต้องมีเอฟเฟกต์ฝนเขาก็ใส่ชุดกันฝนคุมกล้องถ่ายในฝนบนนั่งร้านที่อันตรายแล้วมีไฟส่องข้างหลังอีกอย่างเงี้ยเราแบบทุ่มกับทุกซีนจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากให้รอดูทุกซีนเลยโอ้เรื่องนี้คือเพลงเยอะมากครับแต่ว่าก็จะเป็นเพลงแนวที่ทุกคนอาจจะคุ้นหูบ้างไม่คุ้นหูบ้างนะครับมีหลายบทเพลงที่จะมาพรีเซนต์ของมูดของตัวละครเนี่ยที่มันแตกต่างกันไปเราก็อยากจะหาคนที่มาตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดได้นักร้องหลากหลายท่านเลยมาร้องมีของพี่อ๊อฟสุรพลแม่นกน้อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนักแสดงเข็มจีราของเราครับก็เป็นที่เรื่องลืออยู่แล้วว่าร้องเพลงกันเพราะทุกคนดังนั้นก็รอฟังเพลงพวกเขาได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงขอให้อยู่รอดปลอดภัยช่วงท้ายละเข็มจีราต้องรอดก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆเนาะแล้วก็อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานแต่ละทีมต้องทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะให้งานของตัวเองมันดีที่สุดเนาะมีอะไรอยากจะบอกพ่อครูไหมล่ะอยากให้ลองทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำบ้างอะไรแบบเนี้ยที่มันไม่เดือดร้อนใครไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรแบบเนี้ยอยากให้มีความรักดีๆตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ผูกพันมากเลยเนาะหมายถึงว่ากับตัวละครเนี้ยน้องเข็มกับน้ำปิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเดซินี่มากๆเป็นผมลิขิตบางอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันแต่มันเป็นครั้งนี้ที่เราได้รับโอกาสแล้วก็เราไม่รู้นะเรารู้สึกว่าเหมือนตัวละครเขาก็เลือกเราเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าดีใจที่ได้มาเจอกันนะครับเข็มจีราก็รู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับประสบการณ์ที่มอบให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมากกว่าซีรีส์มันคือโกเดียวกันที่เรามองมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เราตกลงที่จะเป็นพาร์ทเนอร์กันอะไรแบบนี้จนโอกาสนี้มันเข้ามามันแทบจะเป็นฝันหนึ่งของเด็ก2 คนของทีมงานของทุกคนที่มันพร้อมจะสู้ไปด้วยกันแล้วทุกคนมันจะได้เห็นแล้วว่าเราทำงานหนักกันมามากแค่ไหนก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆแล้วเราก็จะสู้เราก็จะผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือไม่ดีแต่อย่างน้อยคือเรารู้ว่าเราเต็มที่กับมันมากๆเราสู้แบบร่างกายแทบจะขาดออกเลยทีมงานทุกคนแล้วก็น้ำปิงก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณที่เลือกเรามาให้มาถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดแบบทุกอย่างที่เจตนาเนี่ยอยากถ่ายทอดให้เพื่อนอยากถ่ายทอดให้ใครก็ตามครับก็อยากขอบคุณเจตอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนคือเจตทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองในแบบหลายๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นแบบการแสดงหรือแม้กระทั่งแบบการพูดภาษาอีสานอะไรเงี้ยก็อยากบอกว่าสนุกทุกครั้งเลยที่แบบได้เล่นเป็นเจตครับ
ก็ขอบคุณเจดมากๆครับ พออยู่กับชาวิทมาแบบเป็นปีแล้วอะครับคือมันผูกพันมากๆแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณมากๆที่ชาวิทได้มาเราได้มาอยู่ตรงนี้ ต้นเป็นคนที่ร้องไห้เก่ง อยาก เหมือนกัน พา นะ ตัวละครนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดจริงๆแล้วก็ เป็นคนที่อิโมชัน a ลดี หวังว่าทุกคนจะรักชาวิทเหมือนที่ผมเองรักชาวิท ตอนงาน EP 1 ก็ร้องไห้ ทุกคนตั้งใจมากๆครับรวมถึงนักแสดงทีมงานนักแสดงหนุ่มครบทุกคนคือตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เราสองคนก็รู้ครับว่ามีแฟนๆหลายคนที่รอซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนนิยายครับแฟนซีรีส์หรือว่าแฟนทางดูบันดิเองพวกเราก็ตั้งใจมากๆจริงๆกับซีรีส์เรื่องนี้คือมันเหมือนเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของเราสองคนเลยก็ได้แบบอีกชิ้นหนึ่งเลย ติดตามผลงานปังแล้วก็ติดตามพวกพี่ๆทุกคนในกองเข็มจิราซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของปังก็ทำออกมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นกินอยากให้ทุกคนเห็นว่าที่เราเห็นแค่2 นาทีในซีนน่ะนั่นน่ะเป็นชั่วโมงนะในการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมากมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวในการที่จะทำงานเนาะมันคือร่วมมือร่วมใจกันมา 70-80 ชีวิตกว่าได้ออกมาซีนหนึ่งเลยค่ะ อยากให้ทุกคน enjoy ทุกช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้กับตัวละครเข็มจิราไม่ว่ามันจะออกมาเป็นเวอร์ชันที่หลายคนชอบไหมน้ำปิงอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าหรือน้ำปิงจะสามารถสื่อสารตัวละครน้องเข็มออกมาได้อย่างดีถูกใจทุกคนไหมก็ไม่รู้แต่อยากให้รู้ว่าทุกความตั้งใจของทุกคนทุกการซัพพอร์ตของทุกคนน้ำปิงได้ใส่มันลงไปในตัวละครเข็มจิราอย่างเต็มที่มากๆกับการลงทุนลงแรงลงใจทำการบ้านทุกสิ่งให้สมกับความคาดหวังของคนไทยหรือคนทั่วโลกที่รอเข็มจิราต้องรอดอยู่ครับอันเนี้ยจะเป็นช่องทางที่ดีที่ทำให้คนทั่วโลกได้มาเห็นวัฒนธรรมไทยจริงๆว่าเป็นยังไงความเชื่อของคนไทยเป็นยังไงยอมรับตรงๆครับว่าต้นทุนเรื่องนี้สูงมากๆครับเกือบแตะระดับ9 หลักเลยและในความเป็นจริงเราคงไม่ได้กำไรจากโปรเจกต์นี้เลยจริงๆครับเพราะจำนวนสปอนเซอร์ที่ได้มาอาจจะไม่เพียงพอกับต้นทุนที่เราทุ่มเทลงไปครับแต่สิ่งที่เราคาดหวังจริงๆคืออยากให้ได้เห็นอีกด้านนึงของดูมันดีว่าสามารถสร้างซีรีส์ที่มีมาตรฐานที่ดีได้แล้วก็หวังว่าเข็มจิราต้องรอดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ชมรู้สึกภูมิใจและได้รับอรรถรสสูงที่สุดครับถ้าหากอนาคตนะครับไม่กิจกรรมใดๆฝากทุกคนด้วยการซัพพอร์ตด้วยนะครับแล้วฝากเข้าใจเราด้วยนะเราที่ทุกคนสะดวกใจเลยครับแบบเข้าใจมากๆเลยครับแค่ทุกคนเปิดใจรับชมซีรีส์ไงครับก็คือกำไรสูงสุดแล้วครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกับมันจริงๆอยากส่งต่อสิ่งดีๆกับผู้ชมจริงๆครับ หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินนะแล้วก็สามารถ represent เสน่ห์ของศิลปะวัฒนธรรมไทยได้ แล้วก็มุมมองของคนที่มองเรื่องของซีรีส์วายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็หวังว่ามันจะไปเป็นแบบ global กับ worldwide เลย อีกไม่นานเราก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับทุกคนละใน EP 1 หรือในโอกาสใดก็ตามก็หวังว่ามันจะเป็นบ้านที่มีความหมายกับคนดูด้วย เพราะว่ามันมีความหมายกับพวกเรามากเข็มจิราต้องรอดทีมงานต้องรอดนักแสดงต้องรอดคนดูต้องรอดขอบคุณค่ะเส้นเรื่องของเข็มที่จะมาลุ้นกันว่าเข็มจะสามารถเอาชีวิตรอดจากคำสาปนี้ได้หรือเปล่าในเรื่องของความรักพลันจะสามารถเปิดใจกับเข็มได้หรือเปล่าเจดกับชาญ2 ตัวละครนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับอยากให้ทุกคนมาลุ้นกันนะครับตื่นตันใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวละครนี้มากที่ทำให้เราได้แบบมาเจอคนดีๆอย่างนี้มามีความทรงจำดีๆแบบนี้ที่เหลือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลอดทุก EP จะเป็นยังไงแต่ว่าแค่อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยเข็มจิราเยอะๆอยากให้ทุกคนกอดน้องเข็มแน่นๆแล้วก็พาน้องเข็มรอดไปด้วยกันครับเข็มจิราต้องรอดนะฮะพี่ยำพูดเลยนะว่าเรื่องนี้รอดอยู่แล้วรอดแน่ๆแบบไม่มีข้อกังขาเลยแต่พี่แฮมต้องพูดสัก 3-4 ประเด็นแล้วกันเนาะที่อยากจะพูดถึงนิดนึงซีรีส์เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตอนรีแอคกันค่อยมาคุยกันสิ่งที่แฮมอยากจะเมนชั่นก็คือว่างานของดูมันดีทุกงานอ่ะมันเต็มที่มันออกมาเนียบออกมาแบบด้วยความจริงใจและจริงจังที่สุดสิ่งที่ออปชั่นพูดเมื่อกี้พี่แฮมบอกพี่ออปชั่นพูดเยอะเกินไปคือออปชั่นพยายามจะพูดเพื่อแสดงถึงความว่าฉันเต็มที่และจริงใจกับเรื่องนี้มากๆฉันลงแรงกับเรื่องนี้อย่างเต็มที่ที่สุดสิ่งที่ดูมันดีทำมันดีเวิร์กทำเมื่อกี้เราพูดมาแล้วมันไม่ได้กำไรหรอกเงินงบเรื่องเนี้ยเกือบ9 หลักก็คือเกือบ100 ล้านเนาะจากงานที่มันทำออกมามันถึงอยู่แล้วโอ้โหเห็นภาพมันขนาดนี้กี่คิวก็ไม่รู้
คิวหนึ่งถ่ายได้แค่ซีน2ซีนเพราะว่ากว่าจะแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จก็6ชั่วโมงแล้วนะฮะมันคืองานที่ต้องทำด้วยใจเท่านั้นนะฮะมันต้องมีคนที่มีความเป็นอาร์ตสูงมีใจรักมากๆมีความทุ่มเทมากๆถ้าคนที่มองถึงตัวเงินน่ะจะไม่ทำซีรีส์แบบนี้คล้ายๆกับข้ามฟ้าเคียงเธอซึ่งพี่แฮมพูดไปแล้วในตอนจบเนาะคนที่มองถึงแต่ตัวเงินจะไม่ทำซีรีส์แบบนี้แน่นอนเพราะหรือถ้าทำก็จะไม่ออกมาดีแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราคาดหวังในความดีงามของซีรีส์ได้เลยทีนี้เรารู้สึกว่าตัวของค่ายเป็นค่ายที่ค่อนข้างจะจริงใจและจริงจังกับการทำมากๆเม็ดเงินแบบนี้ครับผมคือถ้าเขาไม่รักอะไม่อยากจะเต็มที่ไม่อยากจะทำเลกาซี่บางอย่างให้กับค่ายอะไม่ทำหรอกเลกาซี่คือมรดกตกทอดนะฮะคือถ้าเขาไม่อยากจะถ้าเขาไม่ยอมที่จะคือเขาต้องเป็นคนที่มีมุมมองที่จะฉันอยากจะทำผลงานสักผลงานหนึ่งอะเป็นตำนานเป็นเลกาซี่ให้กับค่ายของฉันน่ะต่อไปว่าคนต้องพูดถึงค่ายฉันแบบไหนคนต้องมองงานของค่ายฉันแบบไหนเรารู้สึกว่าค่ายที่เขาทำตอนเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปแข่งกับค่ายใหญ่หรืออะไรขนาดนั้นหรอกฮะแต่เขาต้องการที่จะโตขึ้นเป็นคนที่โตขึ้นทุกปีเป็นค่ายที่ใหญ่ขึ้นทุกปีเป็นค่ายที่มีน้องๆซึ่งเป็นคู่จิ้นหรือเป็นใครก็ตามที่มี potential และสร้างศักยภาพให้กับวงการบันเทิงไทยได้มากขึ้นนะอันนี้คือเป้าหมายของโนมันดิเรารู้สึกว่าเรารู้จักค่ายนี้มาสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปแข่งกับใครแล้วแฟนๆก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเขากับใครนะฮะเขากำลังแข่งกับตัวเองแล้วเขากำลังสร้างมวลอะไรบางอย่างหรือพลังงานบางอย่างหรือตำนานบางอย่างให้กับสิ่งที่เขาทำต่อไปให้เป็นมรดกตกทอดให้กับความเป็นวงการ BL ในไทยแค่นั้นเองนั่นคือโจทย์ของเขาแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำตั้งแต่ข้ามฟ้าเคียงเธอจนถึงตอนนี้นั่นแหละมันคือที่สุดของที่สุดที่เขาใส่เต็มๆมากๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะซีรีส์ของเขาจะเป็นซีรีส์แนวที่เป็นมหาลัยนู่นนี่นั่นเนาะมันก็ใช้เงินเยอะนะไม่ใช่ไม่เงินเยอะเลยใช้เงินเยอะแต่มันก็ไม่เท่ากับ2เรื่องที่ผ่านมานั่นคือข้ามฟ้าเคียงเธอและเข็มจิราถ้าไม่เข็มจิราถึงใส่เงินเยอะเพราะว่า1เป็นซีรีส์ที่มันมีดีเทลให้ต้องใส่มันทำน้อยไม่ได้อะด้วยความที่มันมีดีเทลของมันไม่ใช่ซีรีส์ที่จะอยู่แค่ในรั้วกรุงเทพอยู่ในบ้านหลังหนึ่งแต่มันคือซีรีส์ที่ออกไปต่างจังหวัดซีรีส์ที่มีดีเทลมีตำนานมีรายละเอียดเพราะฉะนั้นน่ะมันจะเล่นน้อยไม่ได้มันต้องเล่นเยอะถ้าจะทำให้เนียบต้องเล่นเยอะเนาะงานของเขาจะมีความคล้ายกับค่ายบางค่ายที่เขาต้องการจะเล่นเกี่ยวกับแบบงานประณีตความดีเทลความประวัติศาสตร์มันต้องใช้เงินเยอะอยู่แล้วนะมันเรื่องนี้มันทำได้มันก็ต้องทำให้เต็มที่ก็เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงใส่ลงไปเยอะอันนี้คือสิ่งอยากพูดอย่างหนึ่งว่าเป็นค่ายที่จริงใจและจริงจังมากๆกับการทำซีรีส์นะครับผมโอเคมาถึงน้องๆนักแสดงเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆมีเดิมพันกับเรื่องนี้สูงมันคือเรื่องแรกของเขาแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่ายใส่เงินให้เขาเต็มที่มากๆเธอนักแสดงหน้าใหม่เนาะทั้งหมดเลย4คนเก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆนะครับผมที่เรื่องแรกในชีวิตจะอยู่ในโปรเจกต์ระดับเงินขนาดนี้จะอยู่ในโปรเจกต์ที่มันมีงานที่มันดีเทลและงานเนียบขนาดนี้ไม่ใช่ใครหรือในทุนหน้าไหนที่จะโยนเงินลงไปให้เขากับนักแสดงหน้าใหม่ในแบบนี้เธอนี่มันคือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นยิ่งโอกาสที่มันใหญ่มากๆมันก็เดิมพันกับตัวเขาสูงเช่นเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องทำให้มันดีมากๆเช่นกันแล้วจากการฟังสัมภาษณ์คือน้องๆเต็มที่มากๆและน้องๆทำการบ้านดีมากเพราะเขารู้ตัวว่าเขากำลังอยู่ในโปรเจกต์ที่มันใหญ่มากๆทีมงานที่ดีมากๆทุกอย่างองค์ประกอบที่มันยิ่งใหญ่มากๆและมันสมจริงมากๆนักแสดงที่เล่นกับเขาเป็นนักแสดงเบอร์ต้นๆมีพี่กรีนมีอะไรอย่างเงี้ยคือเขากำลังอยู่ในจุดที่เป็นความท้าทายที่ไม่ใช่เด็กทุกคนจะได้โอกาสแบบนี้มันเดิมพันครั้งนี้มันใหญ่หลวงมากๆสำหรับตัวพวกเขาเองเนาะแล้วสิ่งที่เขาถ่ายทอดสิ่งที่เขารู้สึกและสิ่งที่เขาเต็มที่กับมันนั่นแหละคือการที่เขายอมแลกจิตวิญญาณกับงานนี้แล้วเราเชื่อว่าตั้งแต่ดู EP 1ที่เราไปดูมาเนาะน้องๆเต็มที่กับมันจริงๆนะน้องๆทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆแต่ขอรู้สึกว่าไว้ใจได้เลยกับน้องๆนักแสดงชุดนี้ว่าเขาได้ใส่ใจและใส่วิญญาณลงไปเต็มที่แล้วกับซีรีส์เรื่องนี้ที่เหลือมันอยู่ที่คนดูแล้วว่าคนดูจะตัดสินน้องๆยังไงโอเคเรื่องที่3ซีรีส์แบบนี้ครับผมมันเป็นซีรีส์ที่มันไม่ใช่ซีรีส์น่ารักที่คุณจะสามารถแคปทุกฉาก
เอาไปทำคอนเทนต์หรือทำแบบว่าโมเมนต์ต่างๆหรือทำมีมได้มันเป็นซีรีส์ดีเทลมันเป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวมันต้องมีการบอกต่อมันต้องมี history มันต้องมีการพูดถึงมันต้องมีการที่เอาไปพูดกันต่อว่าฉากนั้นดีฉากนี้ไม่ดีสิ่งที่เรารู้สึกว่าทางค่ายและแฟนๆต้องทำพร้อมๆกันนั่นคือว่าต้องฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยกับมือแฟนๆเนาะพี่แฮมพูดถึงเรื่องหนึ่งไว้ในช่อง TikTok เดี๋ยวกำลังจะปล่อยยังพูดไว้ละคุยกับช่องคุยไว้ละแต่แบบยังไม่ได้ปล่อยพี่แฮมพูดถึงการที่เขาเรียกว่า flood content การที่เราทำให้ซีรีส์เรื่องนึงมันดังได้หรือทำให้คู่หนึ่งดังได้เนี่ยโดย potential แล้วนั่นเคมีของน้องๆมันต้องมาอยู่แล้วเนาะซีรีส์ต้องมีคุณภาพดีที่ให้บอกต่อกันอยู่แล้วพอส่วนผสมทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยมันก็จะส่งน้องๆแล้วก็ส่งตัวซีรีส์ไปเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกๆอย่างที่มีส่วนผสมแบบเนี้ยมันจะดังแต่ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับผมนั่นคือการแชร์ริ่งนั่นคือการบอกต่อนั่นคือการทำคอนเทนต์และฟลัดออกไปฟลัดคือเหมือนแบบน้ำท่วมน้ำไหลหลากออกไปซึ่งตรงเนี้ยมันคือสิ่งสำคัญมากที่ทีมงานของค่ายและตัวของแฟนๆต้องทำร่วมกันหลายๆเรื่องที่ดังนั่นคือแฟนๆทุกคนขยันกันทำคอนเทนต์มากๆค่ายก็ขยันทำคอนเทนต์มากๆนั่นแหละคือส่วนประกอบสำคัญมากๆมันเราคาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้แต่ต้องยอมรับว่าเข็มจีราเป็นซีรีส์ที่มีความเป็นผีฮอร์เรอร์สูงการจะทำคอนเทนต์ให้เป็นมีมเนี่ยมันก็ยากมันก็ต้องอยู่ที่แฟนๆแล้วล่ะค่ะว่าเราจะรังสรรค์อะไรต่างๆออกมาได้ที่เป็นคอนเทนต์ออกมาเพื่อจะฟลัดคอนเทนต์ออกไปนะครับผมก็ต้องช่วยๆกันอาจจะแชร์ริ่งในมุมของการที่ว่าโหซีรีส์มันดียังไงมันดีแค่ไหนมันดีจังเลยส่วนนั้นน่ะพี่แฮมก็จะทำหน้าที่ส่วนของพี่แฮมเหมือนกันในฐานะ reactor ที่เราจะ react ออกไปว่ามันมีความดีงามตรงไหนบ้างที่เราอยากจะชื่นชมกับซีรีส์เรื่องนี้อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของแฟนๆแล้วก็ของค่ายเพื่อทำให้น้องๆของเราไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะแล้วทำให้ภาพที่มันออกไปมันไปสู่ชาวโลกได้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีมากๆเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เพราะอันนี้ต้องฝากแฟนๆด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่เชื่อว่า EP 1มีอะไรให้แคปเยอะแน่นอนมีโมเมนต์มีอะไรให้เล่าเยอะแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่า EP 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะด้วยความที่โทนมันเป็นฮอร์เรอร์เนาะมันก็อาจจะแคปโมเมนต์บางอย่างยากเหมือนกันในการที่จะไปทำคอนเทนต์หรือทำอะไรต่อเข้าใจได้แต่ก็เชื่อว่าไม่เกินฝีมือแฟนๆที่เราจะสามารถที่จะช่วยๆกันเพื่อจะบิวทุกอย่างออกไปได้มันก็คือน้องๆเป็นนักแสดงใหม่ครับมันไม่ได้ใครรู้จักน้องๆมาก่อนการที่คุณฟลัดคอนเทนต์บ่อยๆมันทำให้คนรู้จักน้องๆมากขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งโอเคนะครับผมโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าตัวซีรีส์มันทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของคนดูและที่จะตัดสินว่าจะเป็นยังไงเนาะส่วนสุดท้ายที่อยากจะพูดคือตัวของอันเนี้ยที่เราดูกันอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่ด็อกิเมนทารีจริงๆนะมันเหมือนเป็นการสัมภาษณ์มากกว่ากับ EP 0การถ่ายด็อกิเมนทารีก็จะมีรูปแบบที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับผมมันจะเป็นในเชิงสัมภาษณ์แบบนี้ก็ได้หรือมันจะเป็นด็อกิเมนทารีที่ถ่ายแบบมุมจากเบื้องหลังมีใส่ซาวด์ใส่ดนตรีในการเล่าเรื่องสิ่งหนึ่งที่ฝากไว้กับดูมันดีแล้วกันนะครับผมฝากไว้มันดีแล้วกันว่าถ้ามีเรื่องหน้าเรารู้สึกว่านี่เขาไม่ได้วางแผนทำด็อกิเมนทารีแบบทุก EP นะถ้ามีเรื่องหน้าเราอยากให้ในโปรเจกต์ที่มันใหญ่ๆแบบนี้ตั้งแต่ข้ามฟ้าแล้วจนมาถึงเข็มจีราเนี่ยโปรเจกต์ที่มันมีเรื่องให้เล่าเยอะอะครับผมมันมีดีเทลเยอะมันมีงานเยอะมันมีอาร์ตเยอะอยู่ข้างหลังมันมีงานศิลปะมันมีอะไรหูตั้งแต่การทำบ้านรายละเอียดศึกษาดีเทลคาถาต่างๆการจัดซุ้มตัวบ้านการเอาต้นไม้มาลงการแบบว่าดีเทลของฝนตกการทำฉากในเวลาฝนตกหรือเบื้องหลังในแต่ละซีนเนี่ยมันมีเรื่องให้เล่าเยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะมันขาดการนำเสนอฮะถ้าเรานึกภาพนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าคุณมีด็อกิเมนทารี EP 0หลังจากนี้คุณจะมี EP 1 ถึง 12มันก็จะมีแค่เรื่องราวจาก EP แต่ละ EP เนาะแล้วก็จะมีคนเราเชื่อว่าค่ายดูบันดีเนี่ยก็ต้องมีคนที่แบบเป็นผู้กำกับเบื้องหลังต้องเอาภาพมาแชร์แล้วว่าแล้วก็เล่าลง X ว่าความยากง่ายของฉากแบบนี้เป็นยังไงบ้าง1 2 3 4แต่มันไม่ได้เป็นภาพไงงานที่มันมี value ขนาดนี้มันควรถูกถ่ายทอดเป็นภาพเป็นเรื่องราวเป็นคลิปเป็นอะไรที่มันอยู่ติดไปตลอดในโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ใน X เดี๋ยวมันก็หายไปละมันไม่มีใครไปเปิดดูแต่อยู่ใน YouTube อยู่ในช่องทางหนึ่งมันจะอยู่อย่างนั้นไม่ตลอดอันนี้คือสิ่งที่ค่ายไม่ได้ทำตอนข้ามฟ้าไม่ได้ทำแบบเป็นด็อกิเมนทารีแบบราย EP เราว่าเข็มจีราก็ไม่ได้วางแผนไว้เรื่องนี้มันต้องวางแผนไว้ก่อนครับเพราะมันต้องมีคนที่ถืออีกกล้องหนึ่ง
เป็นผู้กำกับอีกคนหนึ่งเป็นแบบผู้กำกับ documentary director เลยคือผู้กำกับที่ทำแบบตั้งขึ้นมาเพื่อกำกับ documentary แล้วก็เก็บฟุตต่างๆหลังฉากเพื่อไปทำ documentary มันคือส่วนสำคัญมากซึ่งเราเข้าใจว่าเขาไม่ได้เตรียมมาในเรื่องนี้นะเพราะมันก็จะมีแต่ข้อมูลที่ว่าแต่ละ EP มันดียังไงเป็นเรื่องเล่ามากกว่าที่จะเป็น documentary อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าอาจจะน่าเสียดายสำหรับซีรีส์ที่แบบโอ้โหต้องดีๆอย่างนี้ของค่ายเนาะมันมีเรื่องให้เล่าเยอะแล้วบางทีนะอย่างข้ามฟ้าเคียงเธออย่างเงี้ยที่เราดูก่อนนั้นเนี่ยเรื่องเล่าเยอะมากเลยแต่เราไม่มีเวลาไปตาม X หรอกนะว่าคุณจะบอกฉากนี้ยังไงเล่ายังไงถ้าเป็นคลิปเรายังมีเวลาได้ดูเนาะเช่นกันเราว่าเข็มจิราเนี่ยเป็นก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆถ้าไม่ได้มีด็อกิวเมนทารีตรงนั้นก็ฝากไว้สำหรับเรื่องต่อๆไปในอนาคตของค่ายแล้วกันแล้วเชื่อว่าโปรเจกต์ต่อไปของค่ายก็จะมีความยิ่งใหญ่มากๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะใส่เม็ดเงินมากขึ้นมีดีเทลให้ต้องเล่ามากขึ้นอาจทำเป็นด็อกิวเมนทารีเพื่อให้มันส่งต่อเมื่อเราอยากทำให้เป็นเลกาซี่แล้วอะอยากทำให้มันยิ่งใหญ่แล้วอะเราอยากให้มันส่งต่อ value ตรงนั้นผ่านเรื่องเล่าหรือ storytelling อีกจุดหนึ่งด้วยเนาะโอเคอะทั้งหมดทั้งมวลครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นของเข็มจิราต้องรอดและพี่แฮมเชื่อว่าเรื่องนี้ยังไงก็รอดอยู่แล้วแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นการดันบาร์ซีรีส์ผี BL ในเมืองไทยรวมถึงซีรีส์งานภาพต่างๆของ BL ไทยเนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ก็จะถูกดันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะเป็นการเปิดตัวเก่งน้ำปิงและเติ้ลเฟิร์สวันอย่างสวยงามในซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนนะฮะแล้วเราก็จะได้เห็นทักษะการแสดงฝีไม้ลายมือของน้องๆทั้ง4คนนี้ผ่านซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนแล้วก็เป็นซีรีส์ที่คนคาดหวังสูงแต่ดูมันเดี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเขาทำตามนิยายแล้วทำตามแฟนนิยายได้ดีมากๆอยู่แล้วที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเรื่องนี้ก็ทำได้ดีไม่ต่างกันแต่เราหวังในการไปตกแฟนกลุ่มใหม่มากกว่าแฟนกลุ่มที่เป็นคนนอกแฟนกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น horror BL ที่น่าสนใจและอยากจะลองเข้ามาดูนั่นแหละมันส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากการที่ค่ายแล้วก็แฟนๆต้องช่วยกันฟลัดคอนเทนต์นิดนึงให้ไปสู่สายตาของคนนอกคนที่อยู่ในวงออกไกลออกไปคนที่เป็นกลุ่มใหม่ๆมันก็จะเป็นโอกาสในการทำให้น้องๆมีศักยภาพมากขึ้นรวมถึงมีแฟนๆที่รักน้องๆมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่โปรเจกต์อื่นๆต่อไปในอนาคตของน้องๆด้วยนะฮะโอเคก็รอดูครับผมเข็มจิราต้องรอด EP ที่1นะครับผมเสาร์นี้9สิงหาคมตอนแรกนะครับผมทางช่องวันนะฮะแล้วก็ย้อนหลังทางไอชีอีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวพี่แอมจะดูอีกรอบแบบ 100% กับทุกๆคนแล้วก็มาพูดคุยกันว่ามันมีเรื่องอะไรที่ต้องพูดคุยกัน EP 1 บ้างวันนี้ประมาณนี้นะครับผมเตรียมใจรับแรงกระแทกของความน่ากลัวความสนุกสนานและความอลังการของเข็มจิราต้องรอดได้เลยนะครับผมรอติดตามกันได้เสาร์นี้ตอนแรกนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามใน5ช่องทาง YouTube Instagram นะครับผม X นะครับผมแล้วก็ตัวของTikTok นะครับผม Ham ATH Channel นะครับติดตามได้นะครับผมแล้วก็ทุกๆช่องทางที่พี่แฮมมีนะครับฝากติดตามได้หมดเลยนะครับผมมีทุกช่องทางนะแล้วก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย